ผมไม่ได้มีแผลไม่มีตุ่มไม่ต้องผ่าตัดไม่อะไรเชื่อแต่ผมร้องเพลงไม่ได้เว้ยพี่มันก็อาจจะเป็นเหตุผลด้วยนะพี่ที่แบบเบสลูมันไปไกลกว่านี้ไม่ได้ผมอาจจะเป็นตัวถ่วงอย่างนี้นะพี่ทอยว่ามันไหวปะวะหรือถ้าไม่ไหวอะเราหานักร้องใหม่ได้ฟังเดโมเพลงของวงที่ชื่อว่า Forward ซึ่งเป็นวงที่อยู่ในแบตเตอรี่ซึ่งสมาชิกวง Forward อ่ะคือคิดจ็อบดนอ๋อเบสลูมาริโอมีนักร้องแต่ไม่มีวงแต่อยากเป็นวง Forward มีวงแต่ไม่มีนักร้องแล้วก็อยากเป็นวงมันก็ตอนแรกมันก็อยู่กันด้วยแบบหลอกลวงกันใช้ประโยชน์จากอีกฝั่งฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวก็เบสรูมเอาอย่างงี้ยอดรวมๆกันเอาเพลงฮิตยอดรวมกันเนี่ยเกือบ1,000 ล้านวิวนะใช่อันนั้นใน YouTube พี่ใช่แต่ว่าไอยอดอีกพวกยอดสตรีมมิ่งใช่ที่เราไม่ได้เห็นตัวเลขที่เราไม่มันไม่ได้โชว์ตัวเลขอยู่ในแบบแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยมันเยอะพี่แต่มันแปลกเนอะคือหมายถึงว่าผมก็จะบอกว่าปกติเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเพลงมันฮิตอ่ะวงมันก็จะถูก follow ตามมาใช่ไหมผมว่ามันเบสรูมออดิโอขาดความเป็นผมว่าพวกผมไม่ได้มีออร่าอย่างนั้นคือเราเริ่มจากพี่รู้จักพวกผมมานานอ่ะคือผมอะเดี๋ยวพี่เป็นเฟรนด์พวกผมใน Facebook กิจกรรมพวกผมมันไม่ใช่การใช้ชีวิตด้านอื่นอ่ะมันคือแบบทำเพลงอยู่บ้านทำเพลงคือมันไม่มีการออกไปเที่ยวคือยิ่งหลังๆคือผมไม่กินเหล้าแล้วทุกคนตอนนี้ในวงแทบไม่มีคนกินเหล้าแล้วแม้แต่ตัวไอ้ดนที่กินอยู่ก็คือแบบเบามันนานๆทีพี่ผมไม่ได้กินเหล้าเป็นเรกูล่าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เข้าสังคมเราไม่ได้ไปเจอใครเราไม่ได้พรีเซนต์ด้านอื่นในชีวิตเพราะสิ่งที่เราชอบที่สุดคือเราชอบอยู่หน้าคอมทำเพลงแม้แต่กิจกรรมแบบฮ็อบบี้ตัวผมเองก็เป็นเรื่องเล่นเกมเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เจอใครผมก็เล่นเกมของผมอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่อยากหรือมันไม่ถูกจริตผมว่าพวกผมมีคอมบิเนชันของการเป็นคนไม่ดังที่แบบเยอะมากอะพี่กิจกรรมที่เราชอบทำก็จะเป็นกิจกรรมแบบสาย introvert ทั้งหลายแหล่ไอ้คิดกับแฟนก็เป็นแบบสายเนี่ยอ่านหนังสือครับอ่านหนังสือใดๆอะไรเงี้ยผมก็เล่นเกมของผมอยู่บ้านอะไรเงี้ยไอ้จ็อบก็มีโดนคนเดียวแหละที่แบบอาจจะปาร์ตี้หน่อยใช่เอาโกอิงไปแคมป์ไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อีกอ่ะทุกคนมีกล้องทุกคนมีมือถือทุกคนมีกล้องพร้อมไลฟ์พร้อมถ่ายคอนเทนต์แต่ไม่มีใครคอมฟอร์ตที่จะหยิบมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะให้ไปพรีเซนต์ตัวเองแบบมันก็ไม่นั่นอ่ะอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นสมมติแบบ ถามแบบโง่ๆเลยแล้วถ้าอย่างนั้นเป้าในการเป็นศิลปินของพี่ๆมันซิมเปิลมากพี่ถามทุกคนในวงได้เลยทุกคนจะบอกว่ามันก็คือเริ่มแบบอยากมีเพลงเป็นของตัวเองทุกคนคิดแค่นี้พี่อยากมีเพลงเป็นของตัวเอง Day 1 นะแต่วันนี้มันเดินทางมาไกลแล้วไงใช่พี่คือมันอยู่ในสิ่งที่มันเกินฝันไปเยอะมากอะพี่อย่างศิลปินสมมติต่อให้เป็นศิลปินระดับโลกอินดี้โน่นนี่นั่นโคตรจะอินโทรเวิร์ตโคตรจะแบบสมมติว่ากูไม่ได้อยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ต้องมีเขาเรียกอะไรพี่แมนมันก็ต้องมีแอคทิวิตี้บางอย่างมีไลฟ์สไตล์บางอย่างมีพื้นที่บางอย่างเพื่อให้คนที่ชอบเพลงเราหรือคนที่ชอบงานของเราเขาอยากจะได้เสพมุมมองความคิด attitude ผมอะถ้าส่วนตัวผมนะผมมีไลฟ์สไตล์ผมว่าผมเท่มาก อย่างในช่วงโควิดเงี้ยผมเล่น Final 14ผมลง Savage มันก็เป็นแบบ High End Content ผมล็อกม่วงแล้วนะผมล็อกม่วงทั้งแผงเลยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าผมเท่มากแต่เนี่ยพอผมเล่าเสร็จมึงเท่ตรงไหนวะคือแม่นถูกป่ะพี่คือผมไปเกินกว่านั้นอีกคือมันมี Extreme เทียร์นึงที่แบบ
ผมหลอกชมพูคือผมอยู่แบบประมาณ 5% บนของเซิร์ฟเวอร์แล้วคือผมรู้สึกว่าผมเท่มากเลยพี่แต่แบบไม่มีใครรู้สึกว่าผมเท่กับผมหรอก พอเอาจริงๆก็มีอารมณ์กับชื่อวงเหมือนกันนะ Bedroom Audio เหมือนกันนะ คิดดูไอ้เกมที่ผมพูดเนี่ยสุดท้ายสื่อสัมภาษณ์ใครสื่อสัมภาษณ์โอมค็อกเทลแต่ผมมั่นใจว่าผมเล่นหนักกว่าโอมเฉพาะเกมนี้นะเพราะโอมมันเล่นหลายเกมผมเล่นเกมเดียวลึกก็อยากมีคนรู้จักเปล่าวะพี่เอาจริงๆก้ำกึ่งพี่คือนะวันนี้เรารู้ว่าถ้าแบบสมมุติเรามีด้อมของเราด้อมเราใหญ่มากครับเวลาเราปล่อยเพลงอ่ะมันจะมีแรงผลักมันจะมีคนช่วยทุกอย่างครับแล้วมันจะได้รับการตอบรับที่ดีกว่านี้รวมถึงงานจ้างด้วยบางคนไม่มีเพลงดังแต่มีด้อมแข็งแรงก็มีงานจ้างถูกป่ะพี่ใช่ของเราเนี่ยมีเพลงดังเยอะมากด้วยใช่มีคนฟังเพลงแน่นอนผมมั่นใจผมดูข้อมูลหลังบ้านตลอดมีคนฟังเพลงเราจำนวนมากแล้วกราฟผมอะกราฟสตรีมมิ่งผมอะคือมันเป็นกราฟอย่างนี้พี่มันเป็นกราฟขาขึ้นมันยังไม่ถึงจุดซัสเทนด้วยซ้ำหน้าวันนี้นะหลังจากผ่านมาแล้ว10 ปีมันไม่ได้อยู่แบบซัสเทนหรือมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่มันดีคลายมันยังเป็นขาขึ้นอยู่เลยพี่คือมันไม่เคยดรอปคนฟังเราเพิ่มขึ้นคนฟังเพลงเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไม่ใช่เพราะจำนวนเพลงเราเยอะขึ้นด้วยเพราะถ้าไปไล่จี้หลายเพลงไม่บอกเธอเองก็แบบยอดผู้ฟังเพิ่มขึ้นทุกปีรักมือสองก็เพิ่มขึ้นทุกปีกอดไม่ได้ก็เพิ่มขึ้นทุกปีไอเพลงที่เธอไม่ฟังนี่บ้าบอมากเพลงอยู่อย่างนี้ผมงงเป็นอย่างนี้แล้วก็ดีดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอ่ะพี่ได้ลองได้ทำการบ้านได้ลองวิเคราะห์ได้ลองไปเซอร์เวย์ไหมครับว่ามันอยู่อีเพลงที่เธอไม่ฟังอยู่มันปึ้งขึ้นมายังไงเราอยู่ในพศที่ทุกคนเป็นสื่อทุกคนเป็นสื่อมันคือถ้าพี่นึกย้อนนะสมัยก่อนมันคือเพลงของหมีภูแค่บอกว่ารักเธอโอเคเขาปล่อยเพลงมาแล้วครับประมาณเป็นปีเหมือนกันหลักปีเหมือนกันก็ไม่ได้มีคนฟังเพลงไม่ได้ฮิตหลังจากผ่านช่วงโปรโมทไปแล้วก็ไม่มีใครสนใจจนกระทั่งพี่ดีเจคนหนึ่งหยิบเพลงนั้นมาเปิดในวันที่ใช่ในวันที่มันมีคนพร้อมจะรับหรือมันเป็นวันที่มันไปเหวี่ยงเข้าโดนไปกลุ่มไหนไม่รู้แหละแต่วันนั้นก็คือวันที่แค่บอกว่ารักเธอดังขึ้นมามันโมเดลเดียวกันเลยพี่มันคือลักษณะเดียวกันเลยเหมือนถูกหยิบมาใช้ในวันที่มันถูกที่ถูกทางถูกจังหวะแค่นะวันนี้คนที่หยิบมาใช้มันไม่ต้องเป็นดีเจครับไม่ต้องเป็นอะไรเป็นใครสักคนใช่ถามว่ามันมีเหตุมีผลของมันไหมมันมีพี่คือช่วงนั้นน่ะเพลงที่ควรจะมาคือเพลงไม่รักกราฟมันไต่มันเริ่มมีการพูดถึงว่ามันเริ่มมีการพูดถึงBedroom Audioเนี่ยฉันฟังวงนี้นะฉันฟังวงนี้ฉันฟังวงนี้ครับมันเริ่มมีการพูดถึงใน TikTok ใน Instagram อะไรเงี้ยทีเนี้ยยอดสตรีมมิ่งมันก็ขึ้นเรา tracking จากยอดสตรีมมิ่งมันก็ขึ้นแต่มันขึ้นที่เพลงไม่รักและอยู่ดีๆเนี่ยในขณะที่ทุกคนไปไล่ฟังเพลงไม่รักแล้วก็ไปฟังเพลงอื่นจับไปจับมาอยู่ดีๆเพลงที่เธอไม่ฟังเป็นหมามืดวิ่งแซงขึ้นมาแค่นั้นเลยพี่แค่นั้นเลยดวงเนี่ยในข้อมูลที่ทีมงานผมทำการบ้านมาตอนนี้เอาล่าสุดนะคนดูรักมือสองตอนนี้322 ล้านวิวกำลังจะทะลุ323 ล้านกอดไม่ได้153 ล้านวิวไม่บอกเธอ134 ล้านวิวเนี่ยพูดไปก็ขนลุกไปใครคนนั้น111 ล้านวิวเพลงที่เธอไม่ฟังมาแรงมากตอนนี้กำลังจะทะลุ80 ล้านวิวใช่พี่ตัวสำรอง 40กำลังจะ50 ล้านวิวเพลงใหม่ล่าสุดซึ่งจริงๆวันนี้พี่แม่นแล้วก็พี่ๆบอกว่าอยากจะมาพูดถึงเพลงใหม่ด้วยแต่เดี๋ยวผมจะคุยไปเรื่อยใช่จริงๆคือถ้าเป็นพี่เออ่ะคือผมคุยอิชชูไหนก็ได้ผมคุยประเด็นไหนก็ได้เพราะว่าเนี่ยคือพี่เข้ารายการอย่างเงี้ยเมื่อกี้นั่งคุยเรื่องอื่นอยู่ดีๆแล้วพี่ก็เข้ารายการเลยแบบพี่ยังไม่ทันบอกผมเลยเราไม่ได้มีช่วงแบบสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับไม่
เอาแบบนี้อันนี้ผมเข้ารายการให้สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับพี่เอนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่เอมาสัมภาษณ์เรื่อง อะไรก็ตามของเบลลูมออดิโอนะครับสวัสดีครับ History กับ Bedroom Audio ครับ สวัสดีครับ จริงพี่ก็มี4คนมีพี่แม่นมีพี่จ๊อบมีพี่คิดมีพี่ณดลนะครับก็ผมก็เป็นแฟนคลับแหละก็จากเป็นแฟนคลับก็ไปมั่วเขาก่อกวนเขาไปเรื่อย ตอนนี้เราเป็นเพื่อนบ้านแล้วด้วยครับผม เราอยู่ห่างกันประมาณแบบ 3-4 ซอยนี่ แต่ว่าเนี่ยคือยอดวิวแต่ละเพลงของ Bedroom อ่ะมันสูงมากสำหรับการเป็นศิลปินหนึ่งวงนะต่อให้โอเคละบางเพลงมัน10 กว่าปีละมันอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายอดเหมือนที่พี่แม่นบอกอ่ะมันไม่เคยตกแต่สิ่งที่แบบเชิญพี่แม่นมาชวนพี่แม่นมาเนี่ยนอกจากพูดถึงเพลงใหม่เดี๋ยวเราจะมาคุยลาลารักกันแต่ว่ามันมีอันนึงที่ผมแบบโคตรสงสัยแล้วอยากคุยกับพี่มากคือเชี่ยเพลงฮิตเกือบ1,000 ล้านวิวรวมกันแต่ทำไมวงมันถึงไม่ได้ผมต้องพูดตรงๆนะพี่วงมันถึงไม่ได้เป็นที่รู้จักเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากชวนทุกคนมารู้จัก Bedroom Audio ได้เลยครับเพราะจริงๆต้องบอกว่าแน่นทุกองศา เสื้อผ้าก็แน่น เอาแบบไอ้นี่ก่อนเมื่อกี้คุยกันก่อนที่จะขึ้นมาคุยกันลาลารักเพลงแม่งโคตรเท่เพลงเท่แบบเท่ชิบหายอ่ะอยากให้ไปฟังเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นกลิ่นของเบดรูมที่ผมรู้จักเลยแล้วก็ดนตรีผสมแทงโก้เข้ามามีกลิ่นอายสไตล์บอลรูมสมัยก่อนแต่ว่าผมใช้ว่าใส่สีของร็อกสมัยนี้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมถึงเป็นเพลงนี้มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้พี่ลาลารักคือไอเดียของอัลบั้มนี้ครับอัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้มว่า Unlock ครับ Unlock แบบปลดล็อก Unlock and Roll Unlock ตัว L ใช่ Lock ตัว Unlock and Roll Unlock and Roll ก็คือเราถ้าเป็นเรื่องเพลงอ่ะผมคิดว่าเราถึงจุดที่แบบเราปลดแล้วทุกอย่างเหมือนกันเราเคยทะเลาะกันแล้วเราเคยทะเลาะกันมาหลายปีแล้วเรื่องแบบBedroom Audio คืออะไรแนวเพลงของ Bedroom Audio คืออะไรอะไรเงี้ยอันนี้มันมาถึงจุดที่แบบโอ้น่าเบื่อว่ะทะเลาะกันเรื่องเพลงเนี่ยทะเลาะกันเรื่องแนวเพลงเถียงกันเรื่องแนวเพลงว่าการเอาแบบสิ่งที่บอกว่าการหาไม้บรรทัดมาอันนึงอะแล้วก็เอาไว้แทนที่เราจะเอาไว้ใช้วัดเพื่อเป็นเส้นสแตนดาร์ดเราเอาไม้บรรทัดมากดตัวเองแล้วบอกห้ามเกินเส้นนี้นะเพราะเส้นนี้คือ Bedroom Audio ห้ามต่ำกว่าเส้นนี้นะเพราะเส้นนี้คือ Bedroom Audio แล้วถ้าเรายกไม้บรรทัดอันนั้นออกเรายกขีดอันนั้นออกแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำดิเพราะว่าสุดท้ายพวกเราเองก็เคยคุยว่า Bedroom Audio มันคือแบบสีของคน4 คนที่มาผสมด้วยกันนะถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ต้องมีขีดกลางดิว่า Bedroom Audio คืออะไรก็แล้วแต่ดิเราก็พอผมชอบกินสุกี้อ่ะแต่ก็ไม่ได้ไม่ใช่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าอีก5 ปีผมจะต้องชอบกินสุกี้อย่างเดียวผมอาจจะไปเจออาหารอย่างใหม่ที่ผมชอบถูกไหมพี่ครับเหมือนกันทุกคนในวงก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเลิกคิดไปก่อนว่า Bedroom Audio คืออะไร Bedroom Audio คือเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราชอบอะไรมันก็คือ Bedroom Audioแล้วมันอาจจะผมไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือไม่ดีในเชิงของการทำอัลบั้มอะไรเงี้ยแต่ผมรู้ว่าทำอย่างเงี้ยแล้วเวลาทำอัลบั้มอ่ะมันสนุกกว่าเยอะไม่งั้นเพลงอย่างลาลารักเนี่ยไม่มีทางได้ทำหรอกพี่ใช่แต่ว่า Unlock and Roll เนี่ยมันมาเลยนะตอนแรกหม้อรวมมาก่อนใช่ครับหม้อรวมนี้ก็ยังกลิ่นร็อกหนักแน่นใช่ตามสไตล์พี่แม่นกับพี่ๆเขาเลยนะแล้วก็มาเพลงที่2เพลงช้าเพลงอะไรนะตรงนั้นวันนี้ครับตรงนั้นวันนี้อันนี้ก็ดาร์กจัดเลยดิ่งจัดใช่พอมาลาลารักก็เป็นเพลงเศร้าเอาจริงๆก็เป็นเพลงเศร้าแต่เศร้ายังไงวะสนุกจังเลยคือเรื่องทั้งหมดอ่ะมันจะถูกตอบที่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่ารอบนี้เราเรียงซิงเกิลมาค่อนข้างดีแล้วคำถามหรือแบบ
ความสงสัยทั้งหมดอะมันจะไปถูกตอบที่เพลงสุดท้ายของอัลบั้มนี้ของซิงเกิลสุดท้ายซึ่งนี่กำลังทยอยใช่ครับซึ่งผมว่ามันคือเพลงที่แบบทำไมมันมีความแบบหม้อรวมมันมีความตรงนั้นวันนี้มันมีความลาลักมันมีความแบบซิงเกิลที่4แล้วทุกอย่างมันก็จะไปอยู่ในซิงเกิลที่5คือผมฟังเองแล้วก็ยังคุยกับพี่แม่นอยู่เลยว่าไอ้ลารักอ่ะคือปล่อยมาได้ประมาณเอาวันนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เนาะแล้วก็ยอดวิวตอนนี้ก็เลยจะแต่2 ล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตอนอีฟังเพลงอ่ะภาพในหัวผมชอบตรงที่ว่าเฮ้ยเพลงมันพาเราไปเห็นภาพอะไรที่แม่งมากกว่าใน MV ด้วยซ้ำไปไม่ได้บอกว่า MV ทำไม่ดีนะ MV มันก็อยู่ในสิ่งที่มันควรจะเป็นของมันถ้าตัด ถ้าตัดเรื่องยอดวิวออก สมมติตัดเรื่องยอดวิวออกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเพลงนี้ negative feedback น้อยมากน้อยมากน้อยมากแล้วก็เป็นเพลงที่ผมได้รับการติดต่อมาเยอะที่สุดในช่วงปล่อยเพลงแบบไม่ว่าจะจากคนที่เคยทำงานด้วยหรือใครก็ตามอะไรเงี้ยที่แบบเพื่อนคุณญาติผู้ใหญ่ใดๆอย่างเงี้ยก็เพลงใหม่ดีจังเลยเพลงใหม่ดีจังเลยอะไรเงี้ยคิดอะไรอยู่ครับตอนไม่ได้คิดเล่าไอเดียลาลักให้ฟังหน่อยมันต้องคิดดิพี่เอาแทงโก้มาใส่ในเพลงตัวเองแบบในยุคนี้ได้แบบกระบวนการใช้ความคิดมันเกิดขึ้นตอนอะไรตอนเรียบเรียงซึ่งคิดจ๊อบอาจจะเล่าเรื่องนี้ได้ดีกว่าผมนะว่าถ้าจะให้ผมเล่าแล้วดีที่สุดอ่ะมันก็คือโมเมนต์ที่แต่งขึ้นมาซึ่งผมบอกตรงผมไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นมันคือการแค่แบบเอากีตาร์ไปนั่งเล่นครับมันแค่นั้นเลยพี่มันคือการเอากีตาร์ไปนั่งเล่นเฉยๆแล้วก็แบบทำเมโลดี้แล้วเพราะดีเพราะจังเลยก็ยัดเนื้อเข้าไปเพราะจังเลยไปเล่นให้วงฟังดีกว่าแล้วก็ค่อยๆเกลาค่อยๆปั้นมันขึ้นมาใช่ครับมีเหตุผลในการเอาซาวด์แบบเก่าๆมาใส่ไหมฮะคือผมมาคิดว่าโดยเมโลดี้แล้วก็โดยคำร้องที่ทำไว้ในชุดแรกในเดโมแรกครับมันบังคับทางอเลนอยู่แล้วพี่ดิ้นไปทางอื่นไม่ได้ทีเนี้ยในความที่แบบเห็นอยู่แล้วว่าเป็นอย่างเงี้ยครับเหมือนเมื่อกี้ที่อยู่ข้างล่างผมเปิดอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นแทงโก้ให้ฟังมันจะมีเวอร์ชันทีเซอร์ใช่แล้วก็พี่ยิ่งอเลนซาวให้แบบกับกลายไปยุคสุนทราภรณ์เลยอ่ะคือพอมันถูกบิดเมโลดี้เป็นอีกอย่างอะพี่อเลนมันต้องตามเมโลดี้ไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในเวอร์ชันทีเซอร์มันก็จะมีความดาร์กมันก็จะแทงโก้แบบจ๋าๆเลยอะไรเงี้ยทีนี้ตัวนี้เหมือนกันมันคืออาการเดียวกันมันคือผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเมโลดี้กับคำร้องอ่ะมันบีบไปแล้วมันไม่ใช่แค่เมโลดี้อย่างเดียวไงเพราะว่าผมเลือกใช้คำแบบโอ้ใจทำไมไม่จำโอ้ใจทำไมไม่จำตัดใช่คือมันขึ้นอย่างเงี้ยมันไปทางอื่นไม่ได้ใช่ไหมคุณชากฤษทุกคนก็เห็นตรงกันคือแบบตอนผมเล่นให้ฟังรอบแรกมีแต่กีตาร์โปร่งกับร้องผมมองตาทุกคนก็รู้ว่าแบบมันต้องเวรนี้แหละถ้ามันมีแค่เลือกว่าจะเอาเพลงนี้หรือไม่เอาเพลงนี้เพราะถ้าจะเอาเพลงนี้มันต้องทำแบบนี้แต่ไอ้ทำแบบเนี้ยจะทำยังไงให้มันยังรู้สึกว่าเป็นเบสรูมอยู่โดยที่มันโดนบังคับแล้วว่าต้องอาเลนแบบนี้อันนี้คือเรื่องที่แบบต้องแกงนู้นเขาใช้สมองเยอะผมไม่ค่อยได้ใช้อิสระมากขึ้นฟรีฟอร์มมากขึ้นสนุกพี่สนุกขึ้นชีวิตคือมันอาจจะแบบไม่รู้แต่ผมว่าชีวิตช่วงหลังมันเครียดขึ้นมันเหนื่อยขึ้นเพราะฉะนั้นผมไม่อยากลากพวกผมคิดว่าเหมือนกันเวลามารวมตัวกันทำเพลงเราไม่อยากลากเรื่องพวกนั้นเข้ามาด้วยเราไม่อยากนั่ง เราไม่อยากนั่งทะเลาะกันในห้องทำเพลงว่าแบบเฮ้ยแบบนี้ดีแบบนี้ดีอะไรเงี้ยหลังๆมันมีความรู้สึกเหมือนกันbrainstorm กันมากกว่ามันเหมือนเพื่อนที่แบบว่าวันนี้เราเจอกันในห้องซ้อมแล้วเดี๋ยวเราแจมกันอย่างเงี้ยมันจะมีลักษณะเหมือนเอาฟิลนั้นกลับมาใช่ครับไม่หรอกแล้วก็อีลารักเนี่ยที่ผมคุ้นมากๆเพราะว่าโลเคชั่นที่พี่ไปถ่ายนั่นแหละ
มันคือโลเคชั่นนักผจญเพลง ใช่พี่ใช่พี่ผมก็แบบเฮ้ยเชี่ยใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมว่าเฮ้ยแต่ดีอันนี้ขอบคุณพี่มั่นกับพี่ๆที่แบบผมใช้คำว่าอะไรดีที่ดีไซน์เพลงฟิลนี้ออกมาผมว่าไปอยู่ใน TikTok น่าจะดีนะทำคอนเทนต์พี่ไม่มีท่าเต้นเหรอเดี๋ยวนี้เขาต้องมีท่าเต้นนะท่าเต้น TikTok อ่ะเนี่ยเห็นเหรอเรื่องง่ายๆ น้องขวัญที่เทโลเนี่ยซึ่งก็จะเป็นเซียนแบบโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่เป็นเด็กเจนใหม่ได้แบบเก่งเรื่องนี้เขาก็ทิปวงตลอดแหละ ในช่วงเมื่อปีที่แล้วก็แบบพี่ถ้าพี่อยากปั้น TikTok ให้มานะพี่เต้นดิแล้วถามว่าพวกผมทำปะไม่ทำนี่แหละมันก็จะไปถึงคำถามที่พี่เอคุยมาตอนแรกอะทำไมรู้สึกว่าคนฟังเพลงเยอะแล้วทำไมสเตตัสวงมันต่างกับวงอื่นที่แบบมีคนฟังเพลงเท่ากันอะไรเงี้ยผมว่ามันคือจุดอ่อนหลักของเวทรูมเลยผมไม่ได้มีความเป็นผมไม่ได้มีความเป็นสตาร์ในตัวเองแต่ในความเป็นจุดอ่อนผมว่ามันก็เป็นจุดที่เป็นตัวเองแล้วก็เป็นจุดแข็งแรงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะผมว่าจุดแข็งมันคือทำให้เราไม่ได้แบบเราก็มีแค่เพลงให้ทำอ่ะพี่ มันก็มีแค่นั้นแล้วก็มีเรื่องเดียวเหรอครับค่ายเขาไม่แบบผมว่าเขาพยายามทำแล้วทุกอย่าง ขุนไม่ขึ้นก็คือขุนไม่ขึ้น เราเรียกว่าอย่างนี้ได้ไหมเราเรียกว่าถ้าอย่างนั้นเราเรียกว่าวงเราเป็นขบฏได้ไหมขบฏต่อยุคสมัยขบฏต่อเทรนด์อะไรอย่างนี้ได้ไหมมันเท่ไปพี่จริงๆผมว่าพวกผมเป็นแค่คนแบบที่แม่งปรับตัวไม่เป็นพี่ในยุคที่แบบคุณต้องพรีเซนต์ตัวเองต่อสื่อคุณต้องคุณมีสื่อในมือแล้วอะแต่ก่อนคุณต้องแบบเนี่ยต้องมาเดินสายต้องนัดคิวต้องจองคิวแต่ณวันนี้คุณสามารถปั้นตัวเองให้กลายเป็นแบบช่องทางโฆษณาได้เลยคุณสามารถเป็นผู้ทรงอิทธิพลคุณสามารถเป็นสิ่งที่เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์มีอิทธิพลต่อความคิดของคนอื่นได้เลยอะไรเงี้ยเราอะไม่ยอมปรับตัวเราไม่ยอมทำเรื่องนั้นในช่วงที่มันเริ่มเกิดเรื่องพวกนี้แรกๆเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวในวันที่มันแบบเบ่งบานจนแบบสื่อหลักเริ่มมีปัญหาเรื่องโฆษณาเนาะเพราะเขาวิ่งไปหาพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้หมดเนี่ยเราก็ยังแบบเราก็กลับไปมองว่าแบบตกรถแล้ววะทำไม่ทันแล้ววะอะไรเงี้ยวันนี้เรื่องนึงที่คุยกันบ่อยมากเลยกับวงก็คือแบบทำดิต้องทำแล้วก็คำถามต่อมาคือใครจะทำถ่ายได้แล้วใครจะตัดแล้วถามว่าเอาจริงๆปัญหาอาจจะเริ่มแม้แต่การยกกล้องมาถ่ายแล้วพี่เปิดกระเป๋าผมได้เลยในกระเป๋าผมอะมี DJI Osmo อยู่ผมก็พกติดตัวตลอดไอดอนก็มีสมัยหนึ่งทุกคนพกไอ GoPro อ่ะไอเหมือนเขาเรียกอะไรพี่พวกโรนินอะไรเงี้ยสำหรับมือถืออะติดตัวทุกคนมีแต่ถามว่าเอามาใช้ไหมเอามาใช้เปล่า ทำกันได้อยู่ประมาณ2 อาทิตย์นั่นแหละมันไม่ใช่มันไม่ถนัดด้วยพี่แล้วคือมันเหมือนพอคิดไปปุ๊บมันชนปัญหาแล้วพอมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราคอมฟอร์ตที่จะทำอะเราก็เลยไม่หาทางแก้ปัญหาเลยถ่ายไปใครตัดใช้เวลาเท่าไหร่ในขณะที่แบบคิดบอกว่าแต่ผมต้องทำเพลงอาทิตย์ละเพลงนะครับซึ่งทำเพลงอาทิตย์ละเพลงมันอาจจะกินเวลาในชีวิตไปแล้ว3 วันไม่รวมงานประจำที่ทำอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าต้องแล้วถ้าจะตัดสมมุติถ้าจะถ่ายคลิปแล้วต้องมาตัดเนี่ยทุกคนในห้องนี้เข้าใจแน่นอนก่อนทำรายการคุณทำคอนเทนต์คุณต้องมีการวางแผนคุณมีทีมรีเสิร์ชทีมกล้องคุณก็ต้องวางแผนว่าแบบเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 4มีทีมเรคคอร์ดทีมอะไรเต็มไปหมดเลยพี่คือสุดท้ายถ้าพี่จะทำคอนเทนต์พี่ต้องเอาชีวิตไปทำคอนเทนต์แล้วพี่จะไม่ได้ทำเพลงมันเป็นขนาดนั้นเลยคืออาจจะเพราะเข้าใจเรื่องนี้ค่อนข้างดีอ่ะเข้าใจแต่เอาจริงๆนะในขณะที่นั่งฟังพี่แม่นคุยแล้วพยายามที่จะขยี้ถามพี่แม่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆลึกๆเลยนะอันนี้นอกเรื่องเบดรูมนิดหน่อยนะได้ครับผมว่าผมแม่งก็เป็น ผมว่าเราถูกหมายถึงว่าหลายคนที่อาจจะพยายามมันก็ไม่ได้ผิด
แต่ผมแค่รู้สึกว่าหลายๆคนก็ไม่ได้อยากที่จะถูกโลกมันบังคับให้มันต้องเป็นไปอย่างที่โลกมันบังคับให้เราเป็นบางทีเราก็อยากจะมีโลกของเราที่เราอยู่ของเราแล้วเรามีความสุขดีทำสิ่งที่เราชอบเพราะว่าผมเองก็ถูกลูกน้องเหมือนกันเฮ้ยพี่เอต้องทำ TikTok ส่วนตัวทำโน่นทำนี่ทำโน่นไม่ผมก็อยากทำคอนเทนต์ของผมแล้วก็แค่ปล่อยคอนเทนต์ของผมออกไปคืออาจจะด้วยเรื่องที่เบพูดอ่ะมันอาจจะใกล้กันมากเลยคือสุดท้ายถ้าทำเรื่องพวกนั้นนะสิ่งที่คุยกันแล้วสรุปอ่ะว่าแบบดีที่สุดสำหรับวงอ่ะมันต้องมีทีมทำมันอาจจะต้องจ้าง third party มันอาจจะต้องหา outsource มาเพื่อแบบมี creative 1 คนครับมีคนตัดมีคนถ่ายเองก็ได้จุดที่ทุกคนคอมฟอร์ตอย่างเดียวก็คือการยกกล้องมาถ่ายทำได้เคยทำและทำได้แต่ต้องมีคนตัดและต้องมีทีมครีเอทีฟและต้องมีคอนเทนต์แพลนเนอร์เพื่อที่จะบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะทำลงTikTok Instagram YouTube 3 คลิปเป็นอย่างนี้แผนเป็นอย่างนี้พี่ถ่ายประมาณนี้มาเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วเดี๋ยวตารางโพสต์เป็นอย่างนี้1 2 3 4พี่คิดแคปชั่นมาเราก็ไปชนต่อว่าโอ้แต่ค่าจ้างพวกนี้มันเป็นฟิกคอสแบบค่อนข้างสูงเลยนะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แบบจ้างตัว300ได้ไหมไม่มีมันค่อนข้างแพงเลยนี่คือพี่ผู้ซึ่งผ่านประสบการณ์ทุกอย่างเลยจริงๆเคยได้นั่งคุยกับพี่แม่เราเคยนั่งคุยกันจำได้ไหมร้านเหล้าแถวบ้านเราเคยได้นั่งคุยกันเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็รู้สึกว่าแม่งก็คือผมก็ทำเฮาส์ด้วยแหละพี่ผมก็ทำเฮาส์ด้วยผมก็เคยไปรับตัดรายการที่สถานีที่พี่เคยทำงานอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยช่วงลำบากผมก็ไปรับงานตัดเหมือนกันอย่างเงี้ยผมรู้ด้วยความที่เคยทำอ่ะผมก็รู้ว่ามันทำคอนซูมมิ่งประมาณนึงถ้าสมมติจะรับเนี่ยตัดงานเฉพาะของวงตัวเองอ่ะหมายความว่าต้องมี1 คนในวงที่รับดูแลเรื่องนี้เลยแล้วคนนั้นจะไม่ได้ทำเพลงมันก็จะไม่ได้คอนเซนเทรตกับแต่ทุกคนอยากทำเพลงใช้ชื่อว่า Bedroom Audio เนี่ยตั้งแต่ปี45แต่วันนั้นมีคนเดียวนะพี่มีพี่มันคนเดียวใช่แต่ใช้แล้วว่าเป็น Bedroom Audio ใช่ผมก็เล็งไว้แล้วว่าจะเป็นวงใช่ผมอยากเป็นวงผมไม่อยากเป็นศิลปินเดียวแสดงว่าตอนที่เริ่มทำเพลงคือพี่แม่นเริ่มทำคนเดียวก่อนมีพี่ผมเล่นดนตรีร้านเหล้าตอนนั้นปีประมาณเนี่ย44อะไรเงี้ยครับงานบอลธรรมศาสตร์เรื่องงานบอลผมกินเหล้าที่ร้านหนึ่งแล้วตั้งแต่วันนั้นน่ะคือจุดผมว่ามันคือจุดเปลี่ยนชีวิตผมคือผมเมามากแล้วก็จะด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ผมก็ไปสนิทกับพี่เจ้าของร้านน่ะก็เป็นร้านเหล้าเล็กๆร้านหนึ่งซึ่งเขาก็แบบกูไม่ชอบนักดนตรีที่เล่นอยู่ที่ร้านกูอ่ะเอางี้นะเดี๋ยวมึงขึ้นไปเล่นนะแล้วผมเมาเพียบเลยนะพี่วันนั้นน่ะเดี๋ยวมึงขึ้นไปเล่นนะถ้ามึงเล่นจบ3 เพลงนะเดี๋ยววันพุธมึงมาออดิชั่นอีกรอบนึงถ้ามึงผ่านวันพุธด้วยนะมึงเล่นตีเลยเดี๋ยวกูไล่นี่ออกเลยแล้วก็อย่างนั้นนะพี่มันก็เริ่มอย่างเงี้ยมันก็เริ่มจากงานบอลธรรมศาสตร์ที่ไปปาร์ตี้กับเพื่อนต่อแล้วก็กลายเป็นนักดนตรีกลางคืนบังเอิญวันนึงหลังจากเล่นร้านนั้นสักพักกับพี่หุ้นส่วนของร้านน่ะคนหนึ่งก็เดินเข้ามาไอ้แมนมึงรู้เปล่าวะว่าพี่คนนี้ชื่อพี่เต้ยมึงรู้ป่ะว่าเดี๋ยวนี้มึงอัดเพลงที่บ้านได้แล้วนะเว้ยผมก็อะไรอะพี่มันคืออะไรอะเขาก็แบบลากขึ้นไปห้องชั้น2ของร้านเขาซื้อ audio interface มาต่อคอมเนี่ยมึงมีไอเนี่ยที่เขาเรียกว่า audio interface อ่ะมึงต่อคอมอ่ะมึงทำเพลงได้เลยนะเว้ยมึงทำเพลงมึงปล่อยได้เลยนะเว้ยมึงไม่ต้องมีค่ายมึงไม่ต้องเอาเดโมไปยื่นค่ายมึงปล่อยเพลงได้เลยซึ่งยุคนั้นมันใหม่พี่มันใหม่ยุคนั้นหลังจากนั้นก็ฟังพี่เขาพูดแหละปัญหาความรู้ไม่ได้พี่มันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตความรู้ยังไม่ได้อยู่ในอินเทอร์เน็ตยุคนั้นมันไม่ใช่มันไม่มี YouTube มันไม่มีอะไรเลยอินเทอร์เน็ตมันก็แค่เอาไว้ Google ซึ่ง Google มันก็จะพี่ต้องนึกถึงเน็ตสมัยแบบปี45พี่มัน4445อินเทอร์เน็ตมันเล่นได้แค่ MSN มั้งวะอะไรอย่างนั้นนะพี่ ICQ อ่ะพี่ผมจะไปอยู่ห้องเพิร์ทผมจะไปอยู่เพิร์ทโอ้โหเถื่อนๆหน่อยก็แล้วไงล่ะคือหลังจากนั้นพี่แม่นก็เลยไปก็ซื้ออินเทอร์เฟซมางมดำน้ำจนเริ่มทำเพลงได้เองที่บ้านแล้วก็เลย
ทำเพลงที่บ้านแล้วก็เลยใช้ชื่อว่า Bedroom Audio อย่างเงี้ยใช่พอแต่งเพลงแรกเสร็จคำถามคือเพลงชื่อภาพฝันแม่นกวินเยี่ยไม่เท่ว่ะ เห็นไหมก็ต้องการความเท่อยู่ไงเอาเหมือนมันก็ต้องนิดนึงพี่เชี่ยแม่นกวินไม่เท่ว่ะคือชื่อเล่นก็พยางค์เดียวชื่อจริงก็แบบว่าพยางค์ครึ่งกะเสียงสั้นผมไม่นับแบบไม่รู้เลยว่าอันไหนคือแต่หลังๆมันก็มีเล็กสลันนะพี่จริงๆถ้าตอนนั้นกูใช้แม่นกวินก็อาจจะเท่ก็ได้แต่ไม่ใช่ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าแบบถ้าเป็นศิลปินเดี่ยวมันต้องแบบเบิร์ดธงชัยมันต้องแบบชัดเจนอย่างนี้เต๋าสมชายอะไรอย่างนั้นแม่นกวินไอ้เหี้ยมันพยางค์ครึ่งว่ะมันไม่ใช่2พยางค์ว่ะมันไม่ดูเป็นแบบหาชื่อวงดีกว่าเป็นวงดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้อยากเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยเป็นวงอยากเป็นวงทั้งที่ตอนนั้นมีตัวเองอยู่แค่คนเดียวใช่แล้วเทอมที่เราเจอบ่อยๆแล้วรู้สึกเท่มากเลยเพราะมันเปลี่ยนชีวิตมากเลยคือ Bedroom Studio พี่คือการทำเพลงในห้องนอนมันก็เอามาล้อคำเฉยๆนั่นแหละซึ่งตอนนั้นผมก็คิดว่าเนี่ยกูฉลาดที่เฮียเมกาเคเบิลสตูดิโอเปลี่ยนเป็นออดิโอแม่งโคตรเท่เลยว่ะเช่แล้วตอนนี้ปัญหาคือแบบชื่อวงยาวชิบหายแต่หมายถึงว่า Bedroom Audio ก็จะเริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ครับแล้วพี่คิดพี่จ๊อบพี่ณดลคือเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากผ่านวันนั้นมาอีกประมาณเกือบ10 ปีเหมือนกันครับจริงเหรอจริงพี่แสดงเอาแล้วอย่างนี้เพลงผมเชื่อว่าคนดูน่าจะรู้จัก Bedroom Audio ชื่อนี้ก่อนนะเอาชื่อนี้ก่อนนะเพลงไม่บอกเธออันนี้ก่อนหรือหลังตอนที่ได้วงมาแล้วก่อนรู้จักอ๋อเหรอไม่บอกเธอเข้าไปอยู่ใน Fat Radio ก่อนจะรู้จักคิดจอบดนแล้ว Fat Radio เป็นตัวกดดันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ Bedroom Audio ต้องเดินทางออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองคือพิริศหลังจากพิริศเขาเอาไปเปิดในช่วงที่ชื่อว่า Bedroom Studio ของเขานะพี่สุหฤทธิ์ใช่แล้วก็พี่ลิก็เมสเสจมาในเพจว่าพี่อยากเอาเข้าไปเปิดในช่วงปกติแต่ซาวด์มันเหี้ยนะไปอัดมาใหม่ให้ซาวด์มันดีๆได้ไหมผมเลยแบบไอ้เหี้ยชิบหายแล้วหมายถึงว่าพี่แม่นทำเพลงนี้ขึ้นมาใช่แต่ทำในห้องนอนใช่ทำที่บ้านทำที่บ้านแล้วก็ส่งไปคลื่นอย่างเงี้ยเหรอใช่ส่งไปแฟตซึ่งการส่งไปแฟตของผมอ่ะมันคือคืนนึงที่ผมเมาอ่ะคือผมเขียนเพลงนี้เสร็จผมชอบมากผมนั่งฟังคนเดียวผมแล้วก็วิธีทำการตลาดแต่แรกเริ่มของ Bedroom Audio ก็คือพอผมทำเพลงเสร็จปุ๊บหลังจากผมฟังคนเดียวเบื่อแล้วผมจะเอาเพลงอ่ะไปปล่อยในบอร์ดเถื่อนทั้งหลายแหล่for indie เนี่ยคือช่องทางการคือเรียกได้ว่ากับผมอ่ะ for indie อ่ะที่เป็นเว็บแชร์เพลงอ่ะผิดลิขสิทธิ์อ่ะกับผมก็คือ Spotify เลยผมปล่อยเพลงพวกผมไปเดบิวต์ใน for indie เลยผมโพสเองจริงๆไอ้เพลงเจนแรกของผมอะที่มีไฟล์กันแพร่หลายนั่นน่ะผมเป็นคนโพสเองโฟร์แชร์อะไรเงี้ยผมเป็นคนอัพเองแล้วผมเอาลิงก์ไปโพสใน for indie ที่ไฟล์มันอู้อี้ป่ะเหมือนผมเคยเจอว่ะไอ้นั่นน่ะคือผมไม่เข้าใจว่าก็กูปล่อยโหลดแล้วกูก็ไปแบบบิตเรทสูงสุดที่กูทำได้แล้วมึงยังเอาไปลิฟต์ให้บิตเรทมันต่ำกว่าเดิมอีกเพื่ออะไรไม่พี่เมาผมไม่ได้พี่เมาแล้วตอนโหลดพี่เข้าใจว่าพี่ปล่อยแล้วเสียงมันดีแล้วผมรู้ว่า ผมสามารถตามหาไฟล์ออริจินอลได้ที่ใครมันมีน้องแฟนเพลงคนหนึ่งที่เขาเก็บไฟล์พวกนี้อยู่ซึ่งณวันนี้ถ้าผมอยากได้ผมก็ต้องไปขอเขาแหละเพราะผมไม่ได้เก็บเจ้าของไม่มีว่ะใช่แต่หมายถึงว่าพอหลังจากนั้นคืออีไม่บอกเธอมันก็พี่ต้องเอากลับมาทำใหม่เอากลับทำใหม่ครับใช่ต้องเอามากลับมาอัดใหม่ตอนแรกเราไม่ได้คิดถึงเรื่องอัดใหม่เราแค่แบบมิกใหม่ละกันทีนี้ระหว่างทางแบบมิกใหม่ให้ดีขึ้นทำยังไงก็ทำให้รู้จักกับกิมเล้งทำให้ได้รู้จักกับกิมเล้งณวันนั้นกิมเล้งทำแบตเตอรี่ทำค่ายเพลงชื่อแบตเตอรี่ทีนี้การรู้จักกับกิมเล้งวันนั้นในฐานะลูกค้าเนี่ยมันทำให้ผมมีโอกาสไปใช้ห้องอัดที่กิมเล้งครับไม่ได้ทำงานผมทำงานคนอื่นซึ่งก็ไม่ใช่งานอัดเสียงด้วยเป็นงานแบบถ่ายแต่ว่าเซตติ้งมันต้องเป็นห้องอัด
ก็เลยเช่าห้องอัดเพื่อไปทำงานทีนี้ตัว subject เขาต้องมีการตีกลองซึ่งเราอยากอัดกลองไว้เพื่อแบบให้มันสดจะได้ไม่ต้องไปซิงค์อะไรเงี้ยเอาวันนั้นกลองมันไม่จูนเราก็ไม่ได้บอกเขาก่อนหรอกแล้วกลองมันไม่ได้จูนพอกลองไม่ได้จูนอยู่ดีๆทุกคนในห้องก็แบบโอ้เสียดายคิดไม่อยู่ใครวะ แม่งทุกคนในห้องพูดถึงแต่แบบคิดไม่อยู่คิดคือยังไงว่ามันเก่งมากขึ้นในผมได้ยินชื่อคิดครั้งแรกภาพที่ผมเห็นในหัวคือต้องเป็นแบบลุงเทคนิคเชียนอ่ะมึงต้องแบบมึงต้องแบบเป็นโอ้ลุงเทคนิคเชียนคนหนึ่งอ่ะที่แบบเพราะทุกคนพูดถึงใช่ทุกคนพูดถึงในเชิงแบบว่าถ้าคิดอยู่นะเดี๋ยวโอ้มันตั้งกองไป5 นาทีก็เสร็จอ๋อโอเคแม่งเทคนิคเชียนไว้เข้าอาจจะหัวโล้นสไตล์เหมือนแบบพรมันชื่ออะไรนะรายการใน HBO อ่ะพี่ที่แบบพรช็อปเหมือนลุงอย่างนั้นหัวโล้นแล้วหนวดมาเจอหน้าไม่ใช่ แต่ก็เลยได้รู้แต่แล้ววันนั้นว่าด้วยความที่มันไม่ได้จูนกองอ่ะมันก็เลยอยู่ที่กิมเล้งนานมากเพื่อรอจัดการเรื่องกองให้เรียบร้อยก็เลยคุยกับคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยสุดท้ายก็ได้ฟังเพลงได้ฟังเดโมเพลงของวงที่ชื่อว่า Forward ซึ่งเป็นวงที่อยู่ในแบตเตอรี่วงอะไรนะ Forward ซึ่งสมาชิกวง Forward อ่ะคือคิดจ๊อบดนอ๋อเมื่อก่อนพี่อยู่วง Forward ใช่ Forward นี่คือหมายถึงเพื่ออะไรใช่เพื่ออะไรมึงทำมาเพื่ออะไรมึงทำมาเสร็จแล้วมึงก็กลายเป็นเบดรูมออดิโอมึงทำมาเพื่ออะไรเขาอยู่กันอยู่แล้วเบดรูมออดิโอมีนักร้องแต่ไม่มีวงแต่อยากเป็นวงForwardมีวงแต่ไม่มีนักร้องแล้วก็อยากเป็นวงคือมึงทำวงมาเพื่ออะไรก่อนมึงไม่มีนักร้องมึงควรจะมีนักร้องก่อนแล้วมึงค่อยคิดจะฟอร์มวงไม่ถึงทำเพลงมาแล้วแต่เขาไม่มีเพลงไม่มีคนร้องเพลงทำเพลงแล้วเขียนเนื้อเสร็จเรียบร้อยคือถ้าจะบอกว่าจะเป็นโพลีเฟียมึงก็ไม่ต้องมีนักร้องมึงก็ทำเพลงบรรเลงดิโหดไปแต่เพลง Forward ก็คือมีเนื้อร้องมาเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีนักร้องทำมันไว้ก่อนแล้วมาป้าแหมกันก็ใช่ครับเจอกันมันก็ตอนแรกมันก็อยู่กันด้วยแบบหลอกลวงกันใช้ประโยชน์จากอีกฝั่งเล่ห์เหลี่ยมหักเหลี่ยมอย่างเงี้ยหักเหลี่ยมกันตอนแรกมันก็ไม่เอาผมเป็นนักร้องวง Forward นะมันก็พยายามหาคนของมันไปเรื่อยๆพี่ก็ไม่อยากเอาเขามาเป็นสมาชิกด้วยพี่ก็หลอกเขาให้อันดรีผมใช่ตอนแรกผมไม่อยากแบ่งตังค์กับพวกมันหรอกผมก็แบบไอ้เหี้ยอย่างงี้นะเดี๋ยวกูทำงานเอกสารให้มึงเดี๋ยวกูทำอาร์ตเวิร์กให้นะผลประโยชน์แล้วพี่เดี๋ยวพวกมึงช่วยกูทำเพลงถ้ามีงานเล่นมึงเป็นแบ็กอัพนะอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าสุดท้ายเบสรูมมีเพลงดังก่อนมีงานเล่นก่อนเราช่วงแรกๆโชว์มันจะเป็นการแบบเล่นอยู่และกลางโชว์ก็จะแบบสลับเป็น forward อ่ะพี่แบบเดี๋ยว forward จะร้อง2เพลงซึ่งก็งงนิดนึงก็คือแบบก็คือมือกีตาร์คนหนึ่งที่ออกไปแล้วก็อุปโลกตัวเองเป็นนักร้องแล้วก็เดินขึ้นมาร้องแล้วพี่ก็หลบไปแล้วผมก็หลบไปยืนข้างแล้วเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็แบบเราก็เล่นกันอยู่อย่างนี้พักนึงแล้วมันก็แบบมันประหลาดจังเลยคือมันรู้สึกประหลาดจังเลยจ้าง1ได้2คุณเชิญเบดรูมไปแต่คุณจะได้ forward ไปด้วยหรือคุณเชิญ forward ไปคุณจะได้เบดรูมไปด้วยใช่อาร์ตเวิร์กรุ่นแรกๆที่เราส่งไปให้แบบผู้ที่จ้างเราส่งโลโก้ไป2วงมันก็จะแบบพอเล่นไปสักพักงงเว้ยงงไม่พูดเข้าเพลงงงชิบหายเลยยังไงวะโชคดีเรื่องหนึ่งที่ทุกอย่างมันตัดสินใจค่อนข้างง่ายเพราะว่าเบดรูมมันเหมือนเปิดประตูบานแรกเร็วกว่าหมายถึงมีเพลงดังเร็วก่อนมีเพลงดังก่อนใช่แล้วก็เอาจริงๆเมื่อกี้ผมพูดเล่นเพราะว่าจริงๆดีลแรกที่เราตกลงกันคือเราตกลงกันว่าจะหารเท่าครับแล้วปรงใจกันยังไงครับให้มันต้องยุบวงใดวงหนึ่งแล้วมันเหลือวงเดียวไม่ยากเลยพี่ไม่บอกเธอติดชาร์ตแฟตอยู่21หรือ24สัปดาห์ไม่รู้แล้วก็พอฮอร์โมนมาเสร็จหลังจากฮอร์โมนตอนนั้นออนแอร์ได้1อาทิตย์มึงมีทัวร์แบบซักเกงในไม่ทันพี่เสื้อผ้าหมดเสื้อผ้าหมดคือแบบไอ้เหี้ยหมดแล้วกูหมดทุกสต็อกแล้วกูไม่เคยต้องออกเดินทางโดยที่ไม่ได้แบบมันไม่มีร้านซักรีดแบบหยอดเหรียญแต่ก่อนมันไม่มีครับ
คือเสื้อผ้าหมดพี่ต้องซื้อกางเกงในใส่กลางทางอ่ะมันเป็นอย่างนั้นน่ะคนหนึ่งคนต้องสต็อกกางเกงในกี่ตัววะ เพื่อที่จะแบบออกเดินทางแบบต่อเนื่องยาวนานขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นมันตัดสินใจไม่ยากหรอกพี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่จะยุบเบดรูมหรือพี่จะยุบฟอร์วอร์ด เข้าใจได้เอาให้ยุบเบดรูมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันใหม่ แต่หมายถึงว่าไม่บอกเธอเนี่ยมันดังติดชาร์ตก่อนที่ซีรีส์ฮอร์โมนจะเอาไปเป็นเพลงประกอบซีรีส์ถูกไหมมันได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ฟังของแฟนเรดิโออะไรเงี้ยครับมันอยู่ในชาร์ตแฟต40อยู่นานมากแล้วมันกลายไปเป็นเพลงประกอบซีรีส์ได้ยังไงครับพี่แมนหนึ่งในทีมเขียนบทนะครับเป็น Creative Beauty Fat เพราะฉะนั้นเขารู้จักเพลงนี้อยู่แล้วแล้วจะด้วยเหตุผลอะไรพี่โจเขาชอบพี่คนนั้นชื่อโจครับพี่โจเขาก็ชอบก็หยิบไปใส่ในเพลงใส่ในบทเฉยๆซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ตั้งใจว่ามันจะแบบขนาดนี้แค่แบบเพื่อเป็นกิมมิคของเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่าเป็นการ define character ของตัวละครของเต้ยอ่ะว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่แบบฉันยูนีของฉันนะฉันฟังเพลงนอกกระแสแค่นั้นเองเพราะตอนนั้นมันคือเพลงอินดี้มันอยู่ในตลาดอินดี้มันไม่อยู่ในตลาดแมสครับเพื่อการบอกว่าตัวละครตัวเนี้ยเต้ยคือเด็กผู้หญิงที่ฟังเพลงนอกกระแสมีความแบบเท่ในเจนของเขารู้สึกว่าเขาเท่เพราะเขาต้องฟังเพลงนอกกระแสอะไรเงี้ยประมาณนั้นแค่นั้นเขาใส่พอดไดอะล็อกมีแค่นั้นต้าเคยฟังไม่บอกเธอปะแค่นั้นและกลายเป็นว่าแม่งทุกอย่างแม่งอยู่ถูกที่หมดเลยต้าเคยฟังไม่บอกเธอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากตอนนั้นออนแอร์แม่งยอดเซิร์ชคำว่าไม่บอกเธอคือแบบดีดขึ้นมาติดเทรนใน Google เฉยเลยแบบแค่ตอนนั้นออนแอร์แล้วหลังจากนั้นเพลงก็แบบโอ้พีค holy shit ก็คือทัวร์ก็ฟังดูก็เหมือนเป็นการเปิดตัวเบดรูมที่ดีมากเหมือนกันนะครับดีพี่แต่ว่าคือในส่วนของผมอะไอ้ที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันดีหมดเลยนะพี่แบบการหลังจากนั้นการปล่อยก่อนไม่ได้แล้วได้รับกระแสตอบรับที่ดีเพลงต่อมาของเราทำงานได้1 2 3 4จนกระทั่งเข้ามาอยู่เทโลจนกระทั่งมาเจอรักมือสองทุกอย่างมันเป็นความทรงจำที่ดีหมดเลยมันเป็นเรื่องที่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นตามจากนั้นเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดไม่มีเรื่องที่อยู่เรื่องนึงคือไม่บอกเธอมันดังมากพี่เรากลายเป็นวงที่แบบมีเล่นสดแบบเดือน20กว่างาน28งานอะไรเงี้ยมันเคยไปถึงขนาดนั้นนะพี่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้มือสมัครเล่นที่แบบผมจำได้ว่ามันมีบทสัมภาษณ์ของ Paradox ที่ผมชอบมากเลยที่พี่ตาเขาบอกว่าไอ้ที่เหมือนกูเตะบอลอบต.อยู่อะแล้วอยู่ดีๆกูต้องไปเตะพรีเมียร์ลีกผมเข้าใจเลยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยParadox เขาพัฒนาฝีเท้าได้ถูกป่ะพี่จนเขาคู่ควรกับการเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเบดรูมอะวงเก่งขึ้นกลายเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกอาจจะต่างกันด้วยเพราะว่าพวกนี้เล่นแบ็กอัพให้ศิลปินอยู่แล้วคิดจ็อบดนเนี่ยฝีมือมันระดับมืออาชีพแบบผมเป็นเทียร์สมัครเล่นคนเดียวที่แม่งเหมือนเป็นเบสบอลเลยพี่แม่งคือเป็นดาวรุ่งแล้วเสือกแบบปุ๊บเจ็บเส้นเสียงมันแย่กว่าเพราะมันไม่ได้แค่พังมันไม่ได้พังไปตรวจเวลาไปตรวจเส้นเสียงไม่ได้พังมันก็แค่มีอาการแดงเหมือนคนใช้เสียงหนักครับพี่เอก็น่าจะเป็นถ้าพี่เอไปส่องเส้นเสียงวันนี้เคยเป็นถ้าพี่เอไปส่องเส้นเสียงวันนี้เส้นเสียงพี่เอจะมีอาการบวมแดงกว่าคนปกติเพราะพี่เอใช้เสียงเยอะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติผมไม่ได้มีแผลไม่มีตุ่มไม่ต้องผ่าตัดไม่อะไรเชื่อแต่ผมร้องเพลงไม่ได้เว้ยพี่ในช่วงนั้นในช่วง10 ปีที่ผ่านมาในช่วงที่มันกำลังพีคๆใช่ตั้งแต่ปีแรกแล้วหลังจากนั้นการร้องมันก็แย่ลงเรื่อยๆของผมเป็นเรื่อง muscle memory แม่งกล้ามเนื้อแม่งจำการทำงานผิดวิธีเหี้ยวิธีแก้คือพี่ต้องไปทำกายภาพบำบัดเส้นเสียงใหม่ก็คือเอาง่ายๆก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์ใหม่เพื่อให้สมองมันร่างกายมันจำวิธีใหม่มันเริ่มตั้งแต่ติดลบพี่เพราะว่ามันจำวิธีที่มันไม่ถูกมันมีอันเดิมที่มันบังอยู่แล้วใช่
แล้วทำไงอ่ะก็ทนมาเฉยๆแล้วพี่คิดดูดิแบบบางงานแม่งคนดูแบบ10,000 กว่าคนน่ะ ครับแล้วผมรู้ว่าผมร้องเฮี้ยแล้วผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะพร้อมกับสายตาที่แบบมึงร้องเฮี้ยอะไรเนี่ยนี่คือเรื่องใน10 ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ผมแบบเสียใจอยู่ว่าแบบมันก็อาจจะเป็นเหตุผลด้วยนะพี่ที่แบบเบสลูมันไปไกลกว่านี้ไม่ได้ผมอาจจะเป็นตัวถ่วงด้วยเรื่องเนี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายคำนี้ผมแบบเหมือนยกมาเป็นเกราะป้องกันตัวเนาะในตลอด10 ปีที่ผ่านมาคือผมก็พยายามจะบอกตัวเองว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วดีเสมอเพราะนั้นวิธีเอาตัวรอดก็คือผมมีหน้าที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นเพื่อนผมให้ได้ภายใน1 ชั่วโมงเราต้องสนิทกันมากพอที่จะแบบเฮ้ยไม่เป็นไรว่ะกูคุยกับมึงแล้วสนุกว่ะมึงร้องเพลงไม่ดีไม่เป็นไรหรอกแต่กูคุยกับมึงแล้วสนุกแล้วถ้าพี่สังเกตผมจะดียักตลอดแต่เรื่องเวลาแบบถ้าต้องไปออกรายการสดวันไหนกดสุดติดก็ร้องดีวันไหนกดสุดไม่ติดก็เฮี้ยออกกล้องเลยอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละคือถ้าเป็นเล่นสดโจทย์ผมเป็นอย่างนี้แล้วผมมั่นใจว่าผมพัฒนาสกิลเนี้ยมาแข็งแรงมากเลยกูร้องเฮี้ยแหละแต่โชว์กูสนุกได้ถ้าไปอยู่หน้าคอนเสิร์ตพอผมช่วงนึงผมจะแอนตี้การไปออกรายการแบบโดยเฉพาะไปออกรายการแบบร้องสดครับคือแบบพอผมไม่ได้คอนเนคกับคุณในฐานะมนุษย์โอเคคุณมองผมผ่านกล้องคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นผมคุยกับคุณไม่ได้เพราะนั้นผมรู้เลยว่าผมจะทำให้คุณรู้สึกดีกับโชว์ไม่ได้มันไม่ได้มีการอินเทอร์แอคใช่เพราะผมต้องพึ่งการอินเทอร์แอคในการทำให้โชว์มันคอมพลีทซึ่งหมายถึงว่าอาการของพี่แม่นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เบดรูมพีคเริ่มมีทัวร์เยอะๆปีแรกเลยพี่ตั้งแต่ปีแรกเลยตั้งแต่ปีแรกเลยแล้วมันจะแย่ลงมาเรื่อยๆจนถึงวันที่มันแบบร่างกายมนุษย์แม่งเจ๋งตรงนี้จริงๆพี่มันจะพยายามทำงานให้ได้จนถึงวันที่มันทำงานไม่ได้มันอาจจะรู้สึกเสื่อมถอยลงแต่พี่จะยังทำงานได้อันนี้ฝากถึงทีมโปรดักชันทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนนอนน้อยใช่ไหมครับพักผ่อนน้อยเพราะนั้นร่างกายเราเป็นอย่างนี้นะครับออฟฟิศผมพยายามบอกพวกมันทุกคนพวกมึงต้องนอนกินเหล้าก็ต้องจัดเวลานอนนะครับเข้าใจว่าทุกคนปาร์ตี้ผมบอกเสมอเพราะว่าผมคือมนุษย์วัย40 กว่าที่ผ่านการอดนอนมาแล้วแล้วรู้ว่าเหี้ยยังไงเหี้ยจริงๆพี่ใช่แต่คือของพี่มันคือมันอยู่ข้างในพี่ในปีแรกคุยกับวงว่ายังไงผมไม่ค่อยคุยเรื่องนี้กับวงจริงๆหรอกแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันแย่มากๆครับซึ่งผมก็คุยกับเลขาของพี่โปตอนนั้นพี่โปเป็น Executive Producer อยู่ครับผมก็ถามพี่จอยว่าอย่างนี้นะพี่จอยว่ามันไหวปะวะหรือถ้าไม่ไหวเราหานักร้องใหม่ไหมพี่แล้วเดี๋ยวผมไปหัดเล่นกีตาร์ได้คีย์บอร์ดก็ได้อะไรก็ได้ผมจะยังอยู่ในวงแหละแต่ว่าหาคนอื่นมาร้องแทนไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้พวกนี้ก็ไม่เอามันก็ดีตรงที่มันไม่เอาแต่ผมก็ว่ามันก็ดื้อด้านเพราะว่าพี่คือณวันนั้นมันไม่มีทางแก้เอางี้ดีกว่าณวันนั้นไม่มีทางแก้หมายถึงว่าพี่คิดพี่จ๊อบพี่ดนเนี่ยรู้เรื่องนี้รู้ดิพี่ทุกคนใส่เอียร์ทุกคนคือคนที่ต้องซัฟเฟอร์แบบกับการได้ยินเสียงผมเวลามันฟลิปเวลามันคุมโน้ตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คือคนที่ได้ยินก่อนแต่ก็ยืนยันว่าไม่เปลี่ยนผมพูดตรงๆดีกว่าว่าถ้าผมว่าหลายๆคนเนี่ยเคยดูสัมภาษณ์ของพี่ออฟครับตอนที่พูดถึงพี่แดกในโมเมนต์ที่พี่ออฟบอกว่ามานั่งผูกรองเท้ามานั่งผูกเชือกรองเท้าหน้าบ้านเนี่ยไม่อยากเดินขึ้นรถตู้อยากถอดรองเท้าแล้วกลับเข้าบ้านผมว่าทุกคนรู้สึกผมว่าทุกคนรู้สึกผมรู้สึกเยอะที่สุดครับคือผมก็ไม่ได้รู้สึกเยอะไม่ใช่รู้สึกน้อยไปกว่าใครหรอกไม่ใช่ผมแบบหน้าด้านผมไม่มีความแข็งแกร่งเหมือนพี่แดกที่จะยืนรับกระสุนอยู่นะผมเคยไปดูพี่แดกร้องสดแล้วผมรักแกมากกว่าเดิมด้วยในวันนั้นน่ะคือแบบในฐานะฟอนต์แมนน่ะพี่แม่งคอมพลีทเลยตัดเรื่องสกิลร้องไปซึ่งคือในตาพี่แดกแม่งไม่มีความหวั่นไหวเลยพี่ฟังกู
สนุกตรงนี้กับกูพี่แดกเป็นอย่างนั้นพี่ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือผมว่าเขาแข็งแรงมากจนเขาไม่สนและเขารู้ว่าสิ่งที่เขาเก่งคือเขาคือฟอนต์แมนชั้นนำของเมืองไทยพี่การเป็นฟอนต์แมนมันไม่ได้หมายความว่ามึงต้องร้องดีเขามีอะไรมากกว่าการร้องดีคือตัวพี่แดกเองมีอะไรมากกว่าการร้องดีจนถ้าพี่ไปยืนอยู่หน้าเวทีอ่ะพี่จะไม่ไปคอมเมนต์แบบเหมือนที่ชาวเน็ตคอมเมนต์หรอกผมไม่ถึงจุดนั้นผมห่างชั้นกับพี่แดกมากเพราะนั้นสุดท้ายมันก็คือการแบบทนให้ได้อะแค่นั้นเองพี่ผ่านโมเมนต์ของภาวะคิดมากเรื่องนี้ได้ยังไงไม่เคยผ่านพี่ ไม่เคยผ่านแม่งซัฟเฟอร์มาตลอดมันไม่มีความหวังด้วยมันเคยอยู่แบบข้างล่างที่สุดแบบไม่มีความหวังเรื่องต่อไปเนี้ยพูดผิดนิดเดียวอ่ะจะกลายเป็นว่าผมโรแมนติไซซ์โควิดเลยแต่ว่าเพราะโควิดผมดาวกว่าเดิมอีกผมน้อยมากผมไม่ร้องเพลงเลยไม่เพราะจำได้ว่าช่วงโควิดอ่ะไม่ใช่แค่ไม่ร้องเพลงผมหายไปเลยพี่แม่นหายไปจากโลกโซเชียลมีเดียเว้ยทั้งที่ก่อนโควิดเนี่ยผมไม่ยังโทรคุยกับพี่แม่นอยู่เลยพี่แม่นยังมาทำเพลงให้รายการผมอยู่เลยยังคุยกันอะไรกันอยู่เลยแล้วก็อยู่ๆพี่แม่นไปไหนวะก็พอเข้าโควิดปีที่2ผมไม่ไหวแล้วผมก็เลยแบบแต่ก่อนจะไปถึงโควิดอยากรู้จริงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้พี่บอกว่ามันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ปีแรกที่รวมวงถูกไหมซึ่งพี่แม่นก็บอกว่าสมาชิกในวงเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มแรกเลยด้วยซ้ำที่ต้องรู้สึกก่อนใครมันเริ่มยังไงมันช่วงแรกๆก็คือเริ่มร้องชาร์ปอยู่ดีๆก็เริ่มร้องชาร์ปไปเรื่อยๆร้องชาร์ปไปเรื่อยๆสักพักฟลิปสักพักเริ่มมีฟลิปครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆจากที่เคยฟลิปแค่เฉพาะโน้ตนี้ไอแผลนั้นมันขยายมาเรื่อยๆจนทุกครั้งที่มีการโดดโน้ตข้ามสองเซมิโทนครับอะไรเงี้ยแม่งจะมีปัญหาแล้วอยากรู้ว่าทำไมยืนยันที่จะไม่เปลี่ยนฟอนต์แมนพี่คิดผมเนื้อเพลงเพราะว่าพี่แม่นเขียนเพลงเก่งมากไม่ได้ถ้าในมุมของผมก็คือเนื้อเพลงเป็นพี่แม่นเป็นคนเขียนแล้วควรจะเป็นคนที่ถ่ายทอดเพราะพี่แม่นก็จะเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเขียนมากที่สุดแล้วรู้ว่าตัวเองจะต้องถ่ายทอดยังไงซึ่งถ้าเกิดเปลี่ยนไปมันก็ไม่ใช่เบดรูมมาริโอแล้วแต่มันก็เพิ่งรวมกันได้ปีเดียวบอกว่าพี่มันก็สามารถที่จะเชนอะไรบางอย่างได้ไม่ยากป่ะตอนนั้นนะอันนี้พูดในแง่ของแบบ business เลยนะหรือแบบการทำงานในอนาคตเส้นทางตามฝันอะไรอย่างเงี้ยถ้าในความคิดผมตอนนั้นผมว่าถ้าเปลี่ยนไปยังไงก็ไม่ใช่เบดรูมมาริโอสู้เราเปลี่ยนวงทำวงอื่นแล้วพี่แม่นเป็นคนเขียนเพลงให้ยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเบดรูมมาริโอมันคือพี่แม่นจริงๆในณตอนนั้นเราก็คิดแบบนั้นคือลายเซ็นอารมณ์ภาษาใช่ครับทุกอย่างมันคือพี่แม่นใช่ครับฉะนั้นต่อให้เสียงพี่แม่นอาจจะเพี้ยนครับก็ยังคงจะเป็นควรจะเป็นพี่แม่นอยู่ใช่โคตรเท่เลยอะฟอร์วอร์ดเขาเท่มากนะ ช่วงหนึ่งในชีวิตความสุขเดียวของทั้งวงคือการเอาเงินก้อนที่มีไปซื้อเกมออนไลน์ที่แบบเป็น pay once play forever ก็คือซื้อขาดเกมที่Guild Wars 2ความสุขคือการเข้าไปเดินเที่ยวในเกมเพราะว่าไม่มีตังค์ออกจากบ้านไม่ขนาดนั้นนี่การหุงข้าวแล้วแบบทุกคนนึกถึงสมัยเรียนมหาลัยอ่ะนึกย้อนไปสมัยเรียนมหาลัยมันคือสิ้นเดือนอ่ะที่แบบโอ้เงินหมดแล้วเก็บเศษของที่อยู่ในหอกินมาม่าหรือกี่ซองอันนั้นน่ะสมัยมหาลัยทุกคนอาจจะเคยผ่านมาแต่มันก็จะเป็นแค่ช่วงสิ้นเดือนแล้วพอเงินเดือนออก ตอนต้นเดือนคุณก็จะแบบเอ้ยพ่อแม่โอนตังค์มาแล้วหรือไม่ก็แบบเอ้ยเงินเดือนออกแล้วเงินเดือนพาร์ทไทม์ออกแล้วครับของเราไม่ใช่แม่งเป็นอย่างเงี้ยรู้แล้ว3 เดือนที่ผ่านมากูไม่มีงานแน่นอนว่ากูจะไม่มีเช็คเข้าเพราะฉะนั้นข้าวหุงข้าวกินรวมทำกลับมา1 อย่างซึ่งไม่มีตัวเลือกด้วย
ถูกที่สุดตอนนั้นคือไก่ อืมลาบไก่ไปรัวๆเลยข้าวกับลาบไก่ข้าวกับลาบไก่บ้าแต่ตอนนั้นอันนี้คืออยากรู้จริงๆพี่แม่นแต่ในขณะที่โอเคจุดดาวของ Bedroom Audio มันคือแบบนี้ถูกปะแต่ตัวพี่ก็แต่งเพลงได้อยู่ทำงานเบื้องหลังได้พี่จ๊อบพี่ดนพี่คิดก็เล่นดนตรีได้มันก็ทำอย่างอื่นได้นี่ ก็ทำได้ครับสุดท้ายสิ่งที่เราพยายามทำมันตลอดก็คือเราก็พยายามจะทำเพลงแหละเราก็พยายามจะทำเพลงเราก็รับงานพวกนี้ณวันนี้คิดก็รับทำเพลงอยู่ครับไอ้คิดน่าจะเป็นคนที่รับทำเพลงสม่ำเสมอที่สุดแล้วในวงผมก็โดดไปทางเนี่ยทำเฮาส์ทำโฆษณาลง voice over บ้างอะไรอย่างเงี้ยพอพี่แม่นเล่าให้ฟังแบบนี้ผมเชื่อว่าคนดูที่รู้จัก Bedroom Audio หรือติดตาม Bedroom Audio จะมีคำถามเพราะว่าหลายๆคนก็จะเข้าใจแล้วก็จะบอกว่าไม่คุณกวินคุณคือลูกเศรษฐีในเมืองลำปางนะผมไม่ได้เอาเงินตรงนั้นมาใช้ครับผมพูดอย่างนี้ก่อนอาจจะเข้าใจผมผิดแต่ว่าคือผมทำบริษัทจริงจังแล้วผมเป็นโอนเนอร์เรามีเป้าปลายทางตอนนี้บริษัทผมอยู่ในเฟสที่กำลังเก็บเงินเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างปลายทางเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้แบบดูดเงินตรงนั้นมาใช้จริงๆจังๆว่าตั้งเงินเดือนให้ผมจะได้อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในวันที่มันลำบากก็แหมก็หยิบยืมมาซะหน่อยซึ่งทำไมทำพี่ทำโควิดทำให้ต้องทำเรื่องพวกนั้นต้องหยิบยืมเงินตรงนั้นออกมาแต่ตอนช่วงก่อนนั้นไม่ได้ทำผมพยายามจะไม่ทำเอางี้ดีกว่าผมพยายามจะไม่ทำเพราะต่อให้ทำสุดท้ายคนที่รอดก็คือผมแล้ววงรอดไหมวงก็ไม่ได้รอดคนอื่นก็ไม่ได้รอดอีก3คนก็ไม่ได้รอดถ้างั้นก็อยู่บรรยากาศเดียวกันนี่แหละจะได้เข้าใจเวลาจะเล่าอะไรให้ใครฟังสักอย่างมันจะได้เข้าใจกันแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ straight forward อย่างนั้นพี่หลายครั้งที่ผมแบบเอาเงินจากส่วนอื่นมาใช้ก็เอาไปซื้ออุปกรณ์พี่ ถ้าพี่รู้จักพวกผมในขณะที่ผมบอกว่าผมกินอยู่กันแบบว่าอดอยากมากแต่ว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เวอร์คลาสสุดๆเลยพี่แบบระดับโลกเหมือนจำได้พี่แม่นเคยที่ผมเคยโทรไปพี่แล้วพี่แม่นแบบจะเป็นคนแบบอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรcrazy กับเรื่องแบบเกียร์เนิร์ดเรื่องอุปกรณ์แบรนด์เกรดเทคโนโลยีใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เคลียร์ให้ขาดก่อนมันคืออุปกรณ์เรคคอร์ดดิ้งผมไม่ได้บ้าอ็อกเซสซอรี่แต่งตัวอะไรอุปกรณ์เรคคอร์ดดิ้งผมบ้าเกี่ยวกับการทำเพลงทั้งนั้นเกี่ยวกับการทำเพลงทั้งนั้นอันนั้นน่าจะเป็นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นมรสุมมันดอกแรกผมใช้คำนี้ดอกแรกแต่เมื่อกี้พี่พูดมาแล้วว่าถ้าดอกใหญ่ๆของเบดรูมน่าจะมีอีกดอกหนึ่งคือตอนช่วงโควิดใช่แต่ก่อนโควิดพอมันไม่บอกเธอพี่ก็มีเพลงดังมาอยู่ไม่ใช่หรอก็มีรักมือสองพี่โควิดมันคือแบบตารางงานเดือนกุมภาซึ่งเดือนนั้นน่ะเฉพาะจากเล่นสดมันต้องได้กันเป็นแสนนะต่อคนนะพี่ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์ไม่รวมอะไรนะเฉพาะจากเล่นสดอย่างเดียวนะครับก็ขายทั้งก้อนเลยช่วงโควิดใช่ดีอย่างด้วยความที่แบบเราขึ้นสุดลงสุดมาหลายรอบมันมีการคุยกันในวงว่าแบบตอนเดือนธันวาเชี่ยกูว่าทำแม่งลบกับจีนแน่วะกูว่าสงครามโลกวะผมวงจิตตกไงพี่ผมเป็นวงแบบเจอเรื่องพวกนี้บ่อยตอนที่มันกำลังจะโควิดใช่ไหมใช่ถ้าพี่ไปย้อนดูได้เลยก่อนโควิดช่วงเดือนธันวาแม่งโอ้อเมริกาจีนแม่งขึ้นใส่กันแบบปั๊บแบบไอตอนโควิดผมจำได้ว่ามันล็อกดาวน์กันจริงจังตอนประมาณปลายกุมภาต้นมีนาใช่แต่ก่อนหน้านั้น3-4 เดือนเหมือนมันหึมห้ำกันมาแล้วมีข่าวเรื่องโควิดแต่ตอนนั้นทั้งโลกยังไม่ได้โฟกัสเรื่องโควิดเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเหมือนประมาณพฤศจิกาอะไรเงี้ยตุลาพฤศจิกาอย่างเงี้ยคืออเมริกากับจีนจะใส่กันได้ไม่เกี่ยวกับโควิดด้วยมันจะใส่กันได้ผมก็แบบเช่ทัวร์ปลายปีปกติเราจะแบบหลังจากปีใหม่ไปวางแผนไปญี่ปุ่นกันไหมมีเงินแบบทุกคนต้องมีติดตัวแหละหลักแสนอะไรเงี้ยครับแบบไม่ไปนะ
อย่าใช้นะอย่าซื้อของใหญ่ห้ามเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกคนกำตังไว้ก่อนกูว่าสงครามโลกว่ะคุยกันถึงขั้นนั้นวิเคราะห์กันไปแล้วใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยแบบโอเคถือเป็นโชคดีที่อย่างน้อยมีเงินเก็บก่อนนั้นแต่ว่าไอ้ที่มันควรจะได้เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์รออีกนิดเดียวเองอะไม่หายไปเลยใช่เพราะมันล็อกดาวน์หมดใช่ทุกอย่างเท่ากับศูนย์ใช่กุมภาพันธ์เมษาอีกอะน่ามันคือแบบโอ้หลายแสนนะพี่ที่หายไปอะก่อนที่เราจะแบบได้ชาร์จกระสุนเพื่อที่จะต้องเจอเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยพอไม่มีทันทีที่แบบล็อกดาวน์ทุกอย่างมันแบบมืดแปดด้านสุดๆแล้วอะไรที่ทำให้พี่แม่นกับวงหรือพี่ๆกันดาวกันจนแม้กระทั่งพี่ก็หายไปจากโลกโซเชียลมันเกิดอะไรขึ้นผมถามกับรับตัดไหมรายการครึ่งชั่วโมง 2,000 กล้อง4 ตัวรับไหมพี่รับมันพยักหน้ามานี่พี่ แต่ราคาโหดจริงใช่800ผมก็รับตอนนั้นน่ะแม่งแบบอะไรก็ได้อะให้มันมีเงินซื้อข้าวก่อนน่ะซึ่งนั่นแหละคือพอมันผ่านเรื่องอย่างเงี้ยมาปีนึงอ่ะมันก็ไม่ไหวพี่ไอ้เงินที่แบบพยายามจะแบบประหยัดแล้วมันอยู่ไม่ได้อ่ะผมก็เลยเนี่ยสุดท้ายผมก็เลยเลือกวิธีเชี่ยงั้นกูกลับลำปางแล้วไม่ไหวแล้วกูอยู่กรุงเทพไม่ได้แล้วที่ลำปางผมมีบ้านพี่มีบ้านซึ่งแบบว่าผมก็ขี้โกงด้วยเพราะว่าบริษัทผมเป็นคนจ่ายแบบค่าน้ำค่าไฟให้ก็คือถ้ากูกลับลำปางนี่ค่าใช้จ่ายกูเป็น0เลยนะค่าครองชีพก็ต่ำกว่าไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตอยู่บ้านเฉยๆนอนหายใจทิ้งไปวันๆก็แสดงว่าพอช่วงลำปางช่วงโควิดพอมันเกิดเหตุการณ์ผมหนีไปก่อนพวกคิดจ็อบมันก็เอาเงินที่เหลือไปเปิดร้านซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดครับมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเพราะว่าพอเปิดร้านเสร็จแล้วมันเป็นเปิดร้านการเปิดร้านช่วงที่แบบเดี๋ยวล็อกดาวน์เดี๋ยวปลดล็อกเดี๋ยวกลับไปล็อกใหม่เดี๋ยวปลดล็อกคือจะทำยังไงจะเอาตัวรอดยังไงแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคิดมีสูตรกะเพราอร่อยแบบ ผมเป็นคนเกลียดกะเพรามากผมเป็นคนเกลียดข้าวผัดกะเพรามาเกลียดที่สุดในโลกเลยครับผมโดนบังคับให้กินข้าวผัดกะเพราตลอดเลยเพราะว่าทุกงานมีแต่ข้าวผัดกะเพรากะเพราคิดอะเป็นกะเพราที่ถ้ามาวางแล้วผมจะเต็มใจกินซึ่งไปได้สูตรตอนช่วงโควิดก่อนโควิดคิดทำกับข้าวไม่เก่งด้วยซ้ำตอนนี้คือคิดไม่กลายเป็นมหาเทพอะอากิยามะจางเชฟกระทะเหล็กครัวกระทะเหล็กใช่คือจากคนที่แบบผมไปสอนมันหั่นผักอยู่เนี่ยตอนนี้คิดคือแบบเดี๋ยวผมจะเอาพริกไทยซึ่งพริกไทยเนี่ยผมต้องใช้พันธุ์นี้จากอันนี้เพราะกลิ่นมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวอันนี้ผมจะต้องใช้กะเพราเนี่ยใบกะเพราผมเนี่ยจะเป็นการผสมระหว่างกะเพรามันมีกะเพราสีเขียวแล้วมันก็มีกะเพราสีแดงซึ่งกลิ่นมันไม่เหมือนกันพี่แต่ผมจะเอามารวมกันอะไรอย่างเงี้ยพี่คือแบบไอ้เหี้ยมึงโดนตัวไหนมาก็คือในช่วงนั้นเนี่ยทุกคนก็พยายามผมใช้คำว่าหาพลังหาเขาเรียกอะไรวิชาสำรองที่ตัวเองมีซ่อนอยู่ในร่างกายซึ่งหลังจากดิ้นรนกันปีนึงแม่งแพ้ทุกคนผมหนีถอยทับหนีไปอยู่ลำปางไอคิดสุดท้ายพี่ผมไม่ไหวแล้วผมขอไปอยู่กับพี่ได้ไหมตอนแรกก็โอเคมาเลยกูมีบ้านอยู่ได้เรื่องงานเดี๋ยวค่อยว่ากันสักพักไอ้จ๊อบตามไปเรียบร้อยวงแตก ก็เลยเอาทุกวันนี้ก็คือคิดกับจ๊อบก็เลยเป็นลูกจ้างของบริษัท Serena Wind Group อยู่ครับผม ซึ่งเนี่ยผมขี้โกงให้ที่สุดแล้ว ผมขี้โกงให้ที่สุดแล้วเพราะผมรู้เลยว่าถ้าเกิดปล่อยให้ทุกคนต้องไปดิ้นรนกันเองเนี่ยวงดนตรีวงนี้จะไม่มีอีกแล้วทุกคนจะไม่ได้ทำเพลงอีกแล้วเพราะฉะนั้นก็อะไรที่มีก็คือต้องทำเพื่ออัพโหให้วงมันอยู่ด้วยกันให้ได้ถ้าเราแยกกันเราจะไม่ได้ทำเพลงเพราะทุกคนจะไปโฟกัสเรื่องชีวิตเพื่อให้เรื่องทั้งหมดมันแย่อีกไปกว่านั้นอีกก็คือในช่วงโควิดนี่แหละพอไอ้จ็อบเสียอุบัติเหตุด้วยไม่ใช่เรื่องของแบบอายุไขกูขอโทษนะกูไม่ได้ขอโทษกูไม่ได้ขออนุญาตมึงก่อนแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงพี่คืออยู่ดีๆหลังจากทุกอย่างแม่งแบบเหมือนที่ผมบอกพี่คือแบบก้นเหวแม่งไม่มีอยู่จริงทุกอย่างแม่งแย่อยู่แล้วพ
พ่อจ๊อบเสียพ่อซึ่งเป็นคนดูแลแม่เสียด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ไอ้จ๊อบอยู่ดีๆต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมถึงหน้าที่ในการดูแลแม่ซึ่งพ่อเคยเป็นคนทำอะไรเงี้ยพี่แบบโหแม่งแบบพี่เดือดว่ะแม่งชีวิตแม่งเดือดชิบหายเลยว่ะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้ก็โกงอย่างนี้อยู่ก็เป็นลูกจ้างบริษัทผมไปเพราะมันมีไม่กี่กิจการหรอกพี่ที่จะปล่อยให้โอเคนะเดี๋ยวลางานมาเล่นดนตรีได้มันมีอยู่ไม่กี่ที่พี่ซึ่งหมายถึงว่าตอนนั้นช่วงที่แบบผมเชื่อว่าทุกอย่างมันโหมกระหน่ำถึงขั้นหยุดทำเพลงกันไปเลยหรือยังทำกันอยู่คิดน่าจะเป็นคนเดียวที่พยายามคิดก็คงเห็นเรื่องนี้แหละว่ามันอยู่ในจุดที่แบบโอ้ขวัญกำลังใจมันไม่มีแล้วสมองทุกอย่างมันคิดแค่เรื่องว่าเชื่อพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนใช้วะเพราะฉะนั้นไอ้คิดได้เป็นคนแรกที่ขยับตัวทำเดโมมาก่อนในช่วงนั้นน่ะผมก็คิดรู้เลยว่าไอ้จ็อบไม่พร้อมทำเพลงและไอ้จ็อบว่ามึงตัววางคอร์ดหลักอ่ะมึงคือตัวทำสีอะเลนหลักอ่ะครับมึงไม่พร้อมแน่ๆมึงไม่จับกีตาร์ทุกวันที่คุยกันมึงพูดเรื่องอื่นไม่เคยพูดเรื่องดนตรีเลยมันต่างกันนะพี่ตอนแรกๆไอ้จ็อบมันยังคุยเรื่องแบบดนตรีมันยังแบบเดี๋ยวหารายได้จากการทำเพลงถึงวันนึงไม่ได้กูไม่ทำเพลงแล้วทำเพลงแม่งไม่ตอบโจทย์แม่งเพลงแม่งไม่ดูแลชีวิตกูรักมันมากแต่มันไม่ดูแลกูเลยเพราะฉะนั้นกูจะทำอย่างอื่นแล้วไอ้จ็อบก็ไปก่อนรู้แหละว่าลึกๆในใจมันไม่ได้มีใครอยากเลิกหรอกพี่แต่สถานการณ์มันอย่างนั้นอันนี้คือตอนช่วงโควิดประมาณปีไหนปีที่2ครับปีแรกทุกคนยังแบบยังมีความหวังอยู่เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็จบคือผมอะประเมินไว้ว่าประมาณ2ปีนี่รอไป3กว่าใช่แต่พอเข้าปีที่2อะมันยังไม่เห็นทรายว่ามันดีขึ้นไงพี่คือในแผนก็คือปีแรกจะหนักปีแรกทุกคนแบบเฮ้ยทนให้ได้แสงสว่างมันต้องมาตอนปีที่2แต่ถ้าเราทุกคนจำได้ปีที่2แบบไอ้เฮ้ยแม่งไม่ได้ต่างจากปีแรกเลยนี่ว่าหนักกว่าเดิมอีกปี2อ่ะทุกอย่างแม่งสับสนไปหมดเพราะว่าเชื้อใหม่มาใช่ไอ้เหี้ยมึงไม่ตามมึงอะแดปได้ด้วยอะไรวะเนี่ยกูอะแดปจนกูไปสุดทางแล้วก็เลยแบบไม่ได้แล้วต้องถึงเวลาต้องถอยไปตั้งทัพใหม่คือทุกคนก็แบบไอ้เหี้ยแม่เพลงแม่งเอาไม่อยู่แล้วไปดูในไอ้นี่ได้นะใน Songtopia Lifehouse อันนั้นน่าจะเป็นเบดรูมก่อนที่จะหายไปอ่ะเพราะพี่ไปที่ Songtopia Lifehouse ที่ไปเล่นสดใช่อันนั้นใช่เพราะหลังจากนั้นอ่ะพี่หายไปเลยเว้ยเอาจริงๆก็คือแบบปล่อยตัวสุดแล้วพี่คือสภาพจิตใจมันก็ไม่ได้แล้วตอนที่ไปเจอพี่ครั้งสุดท้ายอ่ะผมใส่เสื้อยืดอากิระไปอ่ะพี่ที่แม่งแบบลายแม่งแตกแล้วด้วยไม่ใช่เสื้อแล้วอันนี้ขออนุญาตนะอันนี้ด้วยความเคารพมีหลายคอมเมนต์ว่าฟอร์มพี่ไม่พร้อมเลยวันนั้นทุกคนพูดพี่ใจมันไม่ได้อยู่แล้วใช่มันต่างกันเลยตอนที่พี่แม่นไปนักผจญเพลงรีเพลย์นักผจญเพลงใช่ไหมโอ้อันนั้น the best อันนั้นโหหลักมือ2กำลังมาหลักมือ2กำลังมากูนี่ตัวท็อปแล้วกูนี่ล้างท้องแน่นอนโอ้มาแบบโอ้โหดีมากแต่ตอนSongtopia Lifehouseอะรู้เลยว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวงเพราะมันดูไม่พร้อมพี่เทียบได้เลยเพราะว่าก่อนหน้าจะSongtopia Lifehouseว่าเราเจอกันที่ลำปางลำพังอยู่เลยซึ่งตอนนั้นก็ยังดีอยู่เลยใช่ตอนหลังจากนั้นช่วงใกล้ๆกันนั้นเรายังพาวงรุ่นน้องไปหาพี่อยู่เลยเรายังมีความแบบเรายังได้คุยเรื่องความฝันความหวังแบบพอถึงตอนนั้นก็แบบช่างแม่งเหอะแม่งเอาไม่อยู่แล้ววะแล้วทำไมพี่แม่นอยู่ถึงตัวพี่แม่นเองนะทำไมอยู่ถึงทั้งหายไปด้วยแล้วก็หายไปจากโซเชียลแล้วไม่มีการปรากฏทั้งตัวและโพสต์หรือข้อความใดๆแม้กระทั่งใน Facebook พี่ก็หายไปนะผมไม่รู้ว่าพี่หายไปแล้วแต่ผมหาพี่ไม่เจอใช่ผมปิด Facebook ไปอยู่ต้องมีเป็นปีกว่าใช่ครับเกิดอะไรขึ้นครับมันไม่มีความหมายพี่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่มีความหมายอะไรเงี้ยผมไปเจอความสำเร็จในชีวิตด้านอื่นแล้วผมเป็นเรดเดอร์ชั้นน
เป็นนักธุรกิจผมเป็นเกมเมอร์ชั้นนำใช่กลางวันผมก็ไปทำงานบริษัทผมแล้วเลิกงานตอน5 โมงผมก็กลับมาผมก็เปิดคอมเล่นเกมครับผมก็ลงเรทกับเพื่อนผมก็ใช้เวลาไปฝึกจากคือ Final 14ผมเล่นมานานแล้วผมไม่เคยเล่นคอนเทนต์นี้หรอกผมรู้สึกว่ามันเกินตัวมันเป็นไฮเอ็นด์คอนเทนต์มันเป็นเรื่องของพวกมหาเทพเขาเล่นกันแต่ช่วงโควิดนี่แหละคือกูไม่เลยทำจนแบบเล่นก็ได้เอาเขาชวนไปเพื่อนใน FC เกรียนผมเนี่ยแบบชื่อ FC ชื่อเกรียนเพื่อนไม่ได้เกรียนFC ผมเรียบร้อยทุกคนคุณเรียกกันคุณหมดเกมมันเป็นเกมผู้ใหญ่เล่นไม่ค่อยมีเด็กมันไม่ได้เกรียนอย่างนั้นแต่ชื่อ FC ผมชื่อเกรียนใช่ซึ่งนั่นแหละพี่ๆเขาก็ชวนผมไปเล่นผมก็ไปเล่นเสร็จสนุกนี่ทำได้นี่คืออะไรวะพี่แม่งคือความ challenge เดียวในชีวิตในช่วงนั้นก่อนหน้าจะมาเป็นเรดเดอร์ใน Final 14อ่ะ Animal Crossing เพราะผมแม่งจริงจังชิบหายเลยเพราะว่าแม่งเป็นอย่างเดียวที่แบบทำให้แบบรู้สึกว่ากูต้องตื่นมาพรุ่งนี้ Animal Crossing แม่งเป็นเกมที่แบบมันล็อกกับเวลาจริงของโลกอะพี่ครับในการที่พี่จะเจอเรื่องใหม่ๆพี่ต้องรอพี่ต้องนอนแล้วพี่ต้องตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่จะเป็นอีกวันนึงเพราะว่าเวลาในโลกแห่งความเป็นจริงแม่งคือแบบทุกวันแม่งคือแบบไม่ได้ตังอะไรกันเลยเฮ้ยตื่นมานั่งหายใจทิ้งมึงออกจากบ้านก็ไม่ได้มึงไม่ตังแต่ใน Animal Crossing มึงเป็นอะไรก็ได้ใน Final 14มึงเป็นแบบผู้กอบกู้โลกด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นจุดที่ผมคิดว่าย้ายโลกชั่วคราวเรียวเวอร์แม่งไม่ตอบโจทย์กูแล้วว่ะขอย้ายโลกชั่วคราวไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าใช่เพราะช่วงแรกผมก็รุนแรงมากผมก็ทำเหมือนที่ทุกคนทำแต่ผมก็ด่ารัฐบาลผมก็ดูนี่นั่นสุดท้ายแล้วได้อะไรว่ามันแม่งเปลี่ยนเฮียอะไรไม่ได้สักอย่างฟังดูแล้วเนี่ยซึ่งมันเป็นวิธีคิดที่ผิดของผมด้วยคือมันคือเรื่องของคนที่แม่งแพ้แล้วก็ถอดใจแล้วผมไม่มีคุณภาพคนที่จะแบบเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยซ้ำอ่ะถ้างั้นกูแพ้แล้วกูหลบอยู่แบบคนแพ้ของกูดีกว่าอะไรเงี้ยที่ผมนั่นแหละพี่คืออยู่ดีๆมันก็หมดใจกับทุกเรื่องไปอ่ะก็เลยไปอยู่นิ่งๆดีกว่ากลับมาด้วยเพลงที่เธอให้ฟังแหละครับแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนที่บังเอิญน่ะที่เพลงที่เธอไม่ฟังดังขึ้นมาแต่มันเริ่มกลับมาด้วยการพอโควิดดีขึ้นมันเริ่มมีการทวงถามเรื่องอัลบั้มต่อไปเบลูมจะทำยังไงครับคราวนี้ความแย่คือผมมาเป็นแกนนำในการบอกทุกคนว่าช่างแม่งเหอะมึงก็มีเดโมเหลือๆอยู่แล้วก็เอามารวมกันแล้วก็ส่งไปดิ10 เพลงเสร็จแล้วอัลบั้มก็อัดไว้ทำได้แค่นั้นก็ทำที่เหลือก็เอาไปเวลาไปทำงานประจำเสร็จมันก็ไปพักผ่อนดิแต่มาทำงานวันละ18-19 ชั่วโมงทำไมเอาเวลาไปนอนเอาเวลาไปเล่นเกมอ่านหนังสือไปเที่ยวดีกว่าก็เพลงมันไม่ได้ดูแลเราแล้วอะแล้วดูพี่หมดใจจริงๆนะหมดใจจริงพี่ทีเนี้ยก็แบบแต่อย่างน้อยให้มันมีความเป็นมืออาชีพหน่อยเลนไว้นานแล้วเอามาเช็คเลนถ้าเพลงไหนมันต้องเรียบเรียงใหม่ก็เรียบเรียงใหม่ไปซะนั่นแหละพี่ Old Habit Die Hard พอเริ่มกลับมาจับตำแหน่งตัวเองเริ่มได้เล่นกีตาร์เริ่มได้กลับมาร้องเพลงแล้วแบบมันคือยังไงวะมันคือเหมือนแบบมันก็หงุดหงิดเองอะเวลาจะแบบไม่ดีวะไม่ดีอันนี้ไม่ดีทำใหม่พอทำใหม่ไปเรื่อยๆจากที่แบบอเลนใหม่กลายเป็นเอาให้เขียนเพลงใหม่เลยแล้วกันมันคือซิมเพิลมันคือง่ายๆอย่างนี้เลยพี่สุดท้ายมันก็คือแบบกูรักก็ได้กูรักมากเลยแหละเรื่องทำเพลงอะกูพอพูดไปกันแล้วเหมือนกูงอนมึงกูเลยบอกว่าเลิกกันกูไม่ได้อยากเลิกมึงกูรักมึงจริงๆมันเป็นอย่างนั้นทีเนี้ยอย่าเข้าใจผิดนะผมเกลียดโควิดมากนะผมแบบแม่งคือตัวเหี้ยแม่งคือประสบการณ์ที่เหี้ยที่สุดในชีวิตที่เกิดขึ้นกับผมได้เลยแต่ผมไม่ได้ร้องเพลงพี่ผมไม่ได้ร้องเพลงนานพอที่แบบกล้ามเนื้อผมจะลืมวิธีทำงานไปหมดแล้วเสียงผมไม่ได้หายนะแต่ผมไม่เริ่มจากติดลบแล้วผมกลับมาเริ่มจากศูนย์ซึ่งกับผมแม่งคือแบบแม่งเหมือนแบบฮาเลลูยามากเลยพี่แม่งมีแสงสีทองใส่เอฟเฟกต์ให้ผมนะปุ๊บฮาเลลูยา
กูกลับมาที่ศูนย์แล้วกูไม่ได้อยู่ที่ติดลบกูสามารถเห็นเลข1แล้วเพราะฉะนั้นการที่เดินกลับไปถึง100ได้มันเป็นไปได้แล้วก่อนหน้านี้อยู่ที่ติดลบล้านอยู่ดีๆแม่งกลับมาที่ศูนย์แม่งคือบวกสำหรับผมแม่งคือบวกแม่งเป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีที่ผมรู้สึกว่ากูเจอก้นเหวแล้วกูกำลังเดินขึ้นนี่เริ่มจากการเดโมทำไมร้องได้วะอันนี้ปกติร้องไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงก่อนหน้านั้นที่ก่อนหน้าโควิดที่พยายามแก้ปัญหาเรื่องร้องมีโอกาสได้เจอกับคุณครูหลายท่านสุดท้ายท่านที่ช่วยแบบผมเยอะมากๆชื่อครูเอ๋เขาเหมือนนักกายภาพของนักร้องนะพี่เขาเหมือนนักกายภาพบำบัดของนักร้องอะซึ่งแบบในวันที่มันแก้ไม่ได้มันก็แก้ไม่ได้นะพี่มันเหมือนคนเป็นอัมพาตอะแล้วพี่จะให้เดินอะมันต้องใช้เวลามากโดยเฉพาะในช่วงที่แบบlearning curveมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นพาราโบลาอย่างเงี้ยวันที่พี่ยังจับทริคไม่ได้อะแม่งพี่ฝึกหนักแค่ไหนอะพัฒนาการมันก็น้อยจะแบบพอมันกลับเป็นศูนย์ทุกอย่างกล้ามเนื้อมันถูกขวดมาจนมันพร้อมเรียนรู้มันดีขึ้นว่ะมันดีขึ้นแบบรู้สึกได้ว่ะก็แสดงว่าอย่างน้อยผมใช้ว่าความชิบหายของโควิดมันก็ไม่ได้ทำร้ายพี่จนป่นปี้แล้วไม่เหลืออะไรไงมันทำให้พี่ได้พักไม่ผมอยากใช้คำนี้มากกว่าว่าก็เล่นกูกับตันกัน แต่กูสู้กลับไงให้สิ่งนี้พี่มาไงแต่กูสู้กลับไงแล้วมันให้สิ่งนี้พี่มาไงมันไม่ได้ให้ผมหรอกพี่มันให้เพราะว่ามันทำให้พี่ไม่ต้องใช้เสียงแล้วพี่ก็ลืมมันไปโดยอัตโนมัติใช่มันบังคับซึ่งแสดงว่าตอนเนี้ยการกลับมาของ Bedroom Audio ครั้งนี้มันกลับมากำลังจะเข้าสู่ร่างทองอีกครั้ง ก็ในแง่เพอร์ฟอร์มใช่ผมยังต้องฝึกอีกเยอะพี่แต่มันคือการฝึกพี่ก่อนโควิด3 ปีตั้งแต่เจอครูเอมาก่อนโควิดเนี่ยมัน2 ปีมันคือการฝึกแบบหน้ามืดเหมือนถ้าพี่เป็นนักมวยพี่ก็ต่อยกำแพงไปจนหมัดแตกแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแต่ตอนนี้มันคือการเรียนแบบโอเคตั้งการอย่างนี้ฮุกเขาทำอย่างนี้อัปเปอร์คัทเขาทำอย่างนี้ยังต่อยไม่เก่งแต่ว่ากำลังเรียนอยู่โคตรชอบ Story Bedroom Audio เลยเอาจริงๆปกติชอบแค่เพลงชอบพี่พอฟัง Story ชอบ Story ด้วย ตอนนี้อัลบั้ม3ครับปล่อยมาแล้ว3เพลงใช่ไหมครับมีหม้อรวมมีที่อะไรนะอีกทีเพลง2ตรงนั้นวันนี้แล้วก็อันนี้ล่าสุดคือลารักสังเกตได้จาก3เพลงคือต่อให้พอดีพี่แม่นเล่าก่อนไงคือถ้าพี่แม่นไม่ได้เล่าตรงเนี้ยก็จะถามเหมือนกันว่าคือทำไมรู้สึกว่าอัลบั้มเนี้ยเหมือนเสียงแกเขาเรียกอะไรมันคมขึ้นมันเหมือนก็ดีขึ้นใช่ดีขึ้นเยอะมากๆด้วยนะแต่ลารักเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมใช้เสียงมิกเป็นผมสามารถร้องแบบนั้นนะแบบที่คนได้ฟังแล้วซึ่งโอ้ใจทำไมไม่ทำเจ็บซ้ำๆก็ยังจะลืมเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมทำเสียงนี้ได้ ซึ่งตอนเนี้ยหายงอนกันแล้วนะกับเพลงหายแล้วแหละก็มาขนาดนี้แล้วผมชอบทำเพลงผมพูดแทนวงก็ได้พวกผมชอบทำเพลงมากๆแต่ผมก็รู้แหละว่ามันดูแลชีวิตพวกผมไม่ได้แต่เรามันก็คงต้องเป็นความสัมพันธ์แบบนี้แหละเพราะกูก็เลิกกับมึงไม่ได้เหมือนกันมันดูแลชีวิตพี่ไม่ได้หรอกใช่มันดูแลชีวิตผมแต่มันดูแลจิตวิญญาณพี่ได้นะใช่ก็เราก็กลับไปในคำที่แบบมันมีคำเสลอที่ผมเขียนไว้ตอนยื่นโปรไฟล์แรกๆของวงBedroom Audioทำ PR เองเขียน PR เองเขียนข่าว PR เองเขียนว่าโดยผมเขียนเป็น third person นะพี่คือผมเขียนถึงตัวเองนะผมเขียนเป็น third person นะผมก็เขียนว่าโดยแม่นกวินสิรินาวินเลือกที่จะ
ใช้เพลงเป็นงานประจำหล่อเลี้ยงจิตใจไว้แยกเป็น2 อย่างมันมีงานประจำเลี้ยงชีวิตทุกคนก็ต้องทำไปเพลงก็คืองานประจำที่คุณเอาไปเลี้ยงจิตใจตอนนั้นมันเป็นเรื่องของการเลือกคำเท่ๆมาใช้พี่แต่นะวันนี้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละคือถ้ามันยังได้ทำเพลงอยู่มันก็ชีวิตมันก็เจ็บช้ำน้อยลงเลยพี่เนี่ยผมเครียดมากเลยในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แบบถ้าเพิ่งคุยกับพวกไอ้คิดได้จ็อบตอนขับรถลงมารอบเนี้ยขับรถมาจากลำปางรอบเนี้ยกูว่าเดี๋ยวหลังคอนเสิร์ตใหญ่ทำเพลงกันไหมกูว่าต้องนัดทำเพลงแล้วว่ะกูว่ากูไม่ไหวแล้วว่ะกูต้องได้ทำเพลงแล้วว่ะมันไม่ใช่ไม่ไหวคือแบบเซียนอยากทำเพลงนะแต่ไอ้เหี้ยกูต้องให้การทำเพลงมาเยียวยากูแหละมันเป็นทางรอดอย่างหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ฐานทัพในการทำเพลงย้ายไปลำปางแล้วเรียบร้อยถูกไหมดีมากเลยครับที่ยุคนี้แบบซิลิคอนชิปซิลิคอนใช่ไหมมันคือชิปซิลิคอนวัลเลย์ชิปซีรีส์ M1 ชิปซีรีส์ที่รุ่น M เนี่ยตอนนี้ M4 แล้วนะคือแม่งคือโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งแม่งคือสตูดิโอพี่อะไรที่เคยแบบต้องเป็นแบบเครื่องใหญ่ๆแรงเยอะๆตอนนี้ไม่เหลือแค่โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวพี่เอาอยู่ของผมคือกระเป๋า Pelican 1640หรือ1650ไม่รู้แต่มันคือไฟล์เคสไซส์นั่นแหละไซส์ประมาณนั้นนั่นน่ะสตูดิโอผมเหลือไซส์แค่นั้นนะพี่แล้วก็ย้ายฐานทัพการทำเพลงทั้งหมดไปอยู่ลำปางได้ด้วยมันอยู่ตรงไหนก็ได้พี่คือตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ได้ณวันนี้สตูดิโออยู่กรุงเทพในบ้านที่อยู่ห่างกับพี่ไปไม่กี่ซอยเนี่ยมีสตูณวันนี้มีสตูดิโออยู่ถึง2 ห้องคือคิตตี้สตูดิโอกับเควินสตูดิโอเพราะว่าคิดก็จะมีชุดของคิดหนึ่งอันเป็นคอมพิวเตอร์พี่มันมีหูฟังที่แม่งแบบจำลองเสียงแบบสตูดิโออ่ะพี่คือพี่นั่งมิกอยู่ในบ้านไม่ต้องมีมอนิเตอร์หรือพี่ไปนั่งมิกที่ร้านกาแฟแต่พี่ใส่หูฟังนี้ปุ๊บแล้วพี่ก็จะเหมือนแบบนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ราคาเป็นล้านเลยหรือนั่งอยู่ในผับอะไรเงี้ยมันมีแล้วพี่มันไปถึงยุคนั้นแล้วอินเทอร์เฟซเนี่ยไฮเอ็นคอนเวอร์เตอร์อย่ามาดราม่าใส่ผมสู้กลับด้วยถ้าเป็นประเด็นเนี้ยคือใครจะเถียงว่าอินเทอร์เฟซหลายแสนหลักล้านแล้วแต่ใช้ไปเลยกูรู้ว่าไอ้ที่กูใช้เนี่ยแม่งสาย Type C เส้นหนึ่งอะมาเสียบอะแล้วผมไปนั่งอัดริมแม่น้ำผมไปนั่งทำเพลงอยู่ริมบึงมีต้นไม้เนี่ยแม่งดีกว่า Wife ดีกว่าพอ Wife ดีเพลงดีพอ feeling ดีเพลงดีเกียร์ประมาณนึงอย่าให้เกียร์เป็นข้อจำกัดเหมือนกันมันคืออัลบั้ม Unlock and Roll มันไม่ใช่แค่เรื่องเพลงหรอกพี่ชีวิตมึงก็เหมือนกันชีวิตมึงไม่ได้มีข้อจำกัดชีวิตมึงมีแต่โอกาสมึงมองให้เป็นโอกาสดิการที่อุปกรณ์มันพัฒนามาระดับเนี้ยแม่งคือโอกาสเว้ยโอกาสที่เราจะดองงานไว้ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราหอบคอมไปทำที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ไม่อยากทำไม่เป็นไรเดี๋ยวดองไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี้ไปทำได้อะไรอย่างเงี้ยพี่หรือแบบไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแบบหลายเพลงก็คือถูกทำขึ้นแบบบนโต๊ะในระเบียงเปิดโล่งอันนึงที่แบบมีเรคคอร์ดดิ้งเกียร์ระดับที่ผมก็ถือว่าที่ผมใช้มันก็ไฮเอ็นประมาณนึงอ่ะมันอาจจะสู้ห้องอัดแบบใหญ่ๆไม่ได้หรอกแต่ผมว่ามันดีพอแล้วสำหรับผมแล้วมันดีที่สุดเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลือกทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้พี่คิดบอกว่าเบดรูมออดิโอเนี่ยมันคือต้องเป็นคุณแม่นใช่ไหมถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ได้หรือไม่ทำอะไรสักอย่างก็คือมันก็ไม่ใช่เบดรูมใช่ไหมมาแล้วกลับมาแล้วเบดรูมออดิโอกลับมาแล้วฟังจากสิ่งที่พูดก็รู้แล้วคือหนีไปไหนไม่รอดแล้วพี่แก้ตัวอะไรไม่รอดแล้วตอนนี้คือนะวันนี้มันคือ4 คนพี่ครับเพราะจริงๆเราคุยกันแล้วถ้า1 ใน 4ไม่พร้อมจะเล่นต่อก็ไม่ทำแล้วเหมือนกันมันไม่ใช่ผมคนเดียวแล้วในวันนี้มันกลับด้านกันแล้วมันคือแบบ4 คนแต่ก่อนนะอย่างถ้าไอ้ดนไปเที่ยว
หรือโดนติดธุระเราก็หามือเบสมาแทนแล้วก็ไปเล่นเดี๋ยวนี้เราก็ไม่เล่นแล้วเหมือนกันแล้วผมไม่รับงานเดี่ยวเกือบทุกกรณีพี่ถ้าผมไม่ได้เล่นกับหลังจากนี้ผมคิดว่าผมจะทำให้มันเป็น 100% ด้วยคือถ้าผมไม่ได้เล่นกับคิดซอฟต์โดนผมก็จะไม่เล่นนี่คือ Bedroom Audio ใช่ครับอัลบั้มนี้ Unrock and Roll มันจะค่อยๆทยอยปล่อยออกมาถูกไหมพี่ใช่ครับผมอาจจะไม่ได้ถามถึงไทม์ไลน์แต่ตอนนี้มีวางคอนเซปต์ทั้งอัลบั้มหรือยังมีแล้วครับคือจริงๆ structure จริงๆโครงสร้างของทั้งอัลบั้มมาเสร็จแล้วครับมันคือสีไหนอารมณ์ไหนเอาอยากรู้แค่สีคอนเซปต์ mixtape มันคือ mixtape ของพวกเรา4คนเอาจริงๆนะคอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่นะพี่แม่นวันที่1ครับเดือนมีนาครับที่ The Street รัชดาแต่ตอนนี้บัตรเต็มไปหมดแล้วครับแต่เอาความรู้สึกที่ผมอาจจะขออนุญาตไปแจมนะได้ดีครับเนอะ แต่ว่าเอาจริงๆนะแค่เรารู้สึกว่าไปดูคอนเสิร์ตของ Bedroom ที่แบบกลับมาพร้อมผมใช้คำว่า full power นะเต็มหลอดเราใช้คำว่าเต็มหลอดน่าจะเต็มหลอดแล้วแบบเอาแค่แบบรักมือสองกอดไม่ได้ไม่บอกเธอใครคนนั้นเพลงที่เธอไม่ฟังตัวสำรองและเอาแค่เนี้ยแม่งนี่แบบโคตรน่าฟังแล้วอะแล้วเดี๋ยวมีเพลงใหม่อีกดนตรีอีกที่มันจะพิเศษกว่านั้นนะพี่สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วดีเสมอแม่งคือเรื่องจริงอะพี่รู้เปล่าว่างานมันใช้1,000 คนเนี่ยผมเห็นทุกคนแล้วหลายๆคนน่ะที่มีบัตรเราคอนเนคกันในชีวิตมากกว่าเรื่องเพลงมันคือเพื่อนหรือมันคือน้องที่รู้จักกันจากเพลงก่อนแต่ว่าความสัมพันธ์นั้นมันถูกพัฒนาจนเป็นพี่น้องคือแฟนเพลงบางคนมันอยู่ด้วยกันมา10 ปีอะพี่ผมว่ามันเกินจากคำว่าด้อมตอนนี้มันไม่ใช่คนที่เพิ่งรู้จักกันถ้าเทียบกับด้อมมันต้องเป็นด้อมของนนทนนท์คนที่อยู่กับนนท์มาแบบตั้งแต่ปีแรกจนถึงวันที่นนท์เบ่งบานแล้วเขายังรักนนท์อยู่เรามีคนอย่างนั้นมันไม่ได้เยอะแบบมันไม่ได้เยอะจนมันรู้สึกว่ามันเป็นแบบพลังงานที่ยิ่งใหญ่แต่มันทรงคุณค่ากับพวกผมมากเพราะว่าเราโตมาด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมันคือ1,000 คนที่แบบเชื่อเรารู้จักกันว่ะมันคือ1,000 คนที่รู้จักกันอยู่แล้วอะแล้วแต่ละคนเนี่ยมีสตอรี่เรื่องใหญ่ของผมเลยอะคือมันคงไม่ใช่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะสื่อสารยังไงกับคอนเสิร์ตนั้นผมมีหน้าที่ทำไดอะล็อกไว้แหละแต่จนณวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเขียนยังไงผมก็เลยคิดว่าผมจะปล่อยจอยไม่ทำแม่งแล้วเดี๋ยวดูวันนั้นน่ะรู้สึกว่าจะต้องยังไงก็อย่างนั้นน่ะUnlock and Roll ขอบคุณครับพี่แบงค์ขอบคุณครับ